เลือดออก7 ทวารตาถลนมีเส้นสีดำที่หางตานี่คือยาพิษชาติสูงสุดเป็นสัญญาณของการออกฤทธิ์ซุยหยงอันถูกวางยาพิษถูกวางยาพิษหรือใช่เขาถูกวางยาพิษมันถูกวางยาพิษโดยยาปลอมของเจ้าเอมาออกไปจากที่นี่เดี๋ยวนี้เจ้าไม่มีสิทธิ์แต่ต้องทะลุมซุยถ้าเพิ่งเห็นข้อความที่ยังไม่ได้อ่านเรื่องใหญ่ขนาดนี้จะเกิดขึ้นกระทันหันได้อย่างไรหมอชี้เป็นเขาเย่เฟิงฆ่าสามีของข้าเขาให้ยาปลอมสามีของข้ากินและวางยาพิษเขาจนตายพวกเราต้องทวงความยุติธรรมหมอชี้ท่านต้องประดุงความยุติธรรมให้แก่พวกเราที่เป็นเด็กกำพร้าและหญิงม่ายมีเส้นสีดำที่หางตาลิ้นมีฟ้าสีแดงสดเลือดไหลออกจากจิตทวารนี่คือยาพิษชาสูงสุดสัญญาณว่าพิษกำลังออกฤทธิ์เจ้าเอามาหิดหนักการใช้ยาชนิดนี้กับคนที่เป็นโรคหัวใจกำเริบนี่คือของขวัญตอบแทนที่ข้านำกลับมาจากงานเลี้ยงของท่านแม่ทับติ่งข้าไม่เคยคาดคิดเลยว่ายานี้จะเป็นของปลอมเป็นไปไม่ได้ยานี้จะเป็นของปลอมได้อย่างไรนี่คือยาที่อาจารย์ของข้าปรุงขึ้นเป็นพิเศษท่านหมอทูดาคือล้ำค่าและหายากยิ่งมันไม่มีทางเป็นยาพิษเด็ดขาดยาที่หมอเทวดาขมอบให้ย่อมเป็นของเทยันแน่นอนแต่เมื่อมันตกไปอยู่ในมือของคนสัตว์เลวร้ายอย่างไอ้บางคนก็ไม่มีอะไรรับประกันว่าจะไม่ถูกสับเปลี่ยนแทนที่ยาเทยดูยาทิศนี่มันเป็นการดูหมิ่นชื่อเสียงของอาจารย์ข้าชัดๆเรื่องอื่นพักไว้ก่อนยงอันข้าต้องหาวิธีช่วยซุยยงอันก่อนหากเราชักช้าไปกว่านี้เขาจะไม่มีโอกาสเลยท่านพ่อของข้ายังจะรอดไหมหากอาจารย์เคอร์มังอย่างของข้าอยู่ที่นี่เขาก็จะมีโอกาสเพียง 30% เท่านั้นส่วนข้ามีโอกาสสำเร็จเพียง 10% เท่านั้นจบแล้วทุกอย่างจบแล้วท่านแม่หลีกไปเจ้าเย่เฟินเจ้าพยายามจะฆ่าเขาเพื่อปิดปากเราเพื่อปกปิดความจริงที่ว่าเจ้าใช้ยาปลอมทำร้ายผู้อื่นคุณทำร้ายลุงซุยจนตายหวังว่าจะไม่มีพยานหลังความตายใช่ไหมพ่อชีวิตแลกชีวิตเจ้าฆ่าสามีของข้าฉันจะทำให้เจ้าตายหยุดสร้างปัญหาด้วยการเข้าแทรกแซงของข้าท่านอาสุยังสามารถช่วยชีวิตไว้ได้รอดแล้วเรือหมอชีบอกแล้วว่าแม้แต่หมอเทวดามาก็มีโอกาสแค่ 30% เท่านั้นคุณมีความมั่นใจแค่ไหนกับฝ่ามือนั้นเดิมทีแค่ 90% ตอนนี้ข้ามี 100%เย่เฟิงเจ้ากำลังพยายามใช้ข้ออ้างในการช่วยท่านพ่อของข้าหรือเป็นข้ออ้างในการรักษาเพื่อที่คุณจะได้แซงทำเป็นว่ามันไม่ใช่การฆาตกรรมโดยเจตนาจากคุณนั้นหรือช่างเป็นใจที่โหดเหี้ยมอะไรเช่นนี้100% งานหรือแม้แต่หมอเทวดาเพียงจะเวียมาเองก็ไม่มีทางทำได้ 100% หรอกเจ้าคนใจดำอำมหิตเจ้ากำลังพยายามทำร้ายเขาอย่างชัดเจนเย่เฟิงวันนี้เจ้าทำร้ายท่านพ่อของข้าซุยรู้หลานขอสาบานว่าชั่วชีวิตนี้ข้าจะตามล่าเจ้าไม่ลดละท่านพ่อหยงอันเจ้าฟื้นแล้วหรือให้ข้าดูหน่อยฤทธิ์ของยาชาติผมสูงสุดนี้ได้จางหายไปแล้วครึ่งหนึ่งเขาพ้นขีดอันตรายชั่วคราวแล้วเป็นไปได้อย่างไรเป็นไปไม่ได้มีทางเป็นไปได้เด็ดขาดแม้แต่อาจารย์ของข้าก็ยังทำไม่ได้เว้นเสียแต่อีเฟิงจะเป็นอัจฉริยะที่เหนือกว่าอาจารย์ของข้าอัจฉริยะทางการแพทย์ที่หาได้ยากในรอบพันปีในความเห็นของข้าฝ่ามือของอีเฟิงเป็นแค่การฟลุกเท่านั้นเขามีความสามารถอะไรกันเขาจะเหนือกว่าหมอเทวดาสูงสุดได้อย่างไรมันเป็นแค่การฟลุกจริงๆการที่ฝ่ามือนี้จะขับทิศออกไปได้จะต้องมีพลังบำเพ็ญเพียงอย่างน้อย100 ปีอีเฟิงยังเด็กนะมันเป็นไปไม่ได้อย่างแน่นอนเย่เฟิงคุณตั้งใจจะฆ่าแต่ตอนนี้คุณกลับช่วยชีวิตเขาไว้คุณไม่เต็มใจมาใช่ไหมคำพูดของมดปลวกข้าไม่เก็บมาใส่ใจเป็นเรื่องดีที่ท่านอาสุยไม่เป็นอะไรเย่เฟิงตาที่เจ้าเรียกเขาว่าลุงสุยนั้นมีแต่ทำให้ข้ารู้สึกรังเกียจใครคือลุงสุยของเจ้าท่านพ่อของข้ายังไม่ตายเป็นเพราะปกติท่านทำความดีและสะสมบุญกุศลสวรรค์จึงได้เปิดตาและแสดงความเมตตาทำให้ท่านกลับมาจากปากเหวแห่งความตายได้ซุยขอบใจอีเฟิงฝ่ามือของเขาช่วยพอไว้ท่านพ่อในเวลาเช่นนี้ท่านยังคงเป็นห่วงเย่เฟิงอีกหรือแต่เขาต่างหากที่วางยาพิษท่านเกือบจะเอาชีวิตท่านไปแล้วหลานอีทำร้ายข้าหรือหลานอีไม่ใช่คนประเภทนั้นที่น่ารังเกียจลุงซุยเขาไม่ได้ตั้งใจจะทำร้ายคุณจริงๆเขาแค่เป็นยาช่วยชีวิตเป็นยาพิษร้ายแรงเขาไม่ได้ทำเพราะเขาขาดเงินซื้อของขวัญ
เขาทำเพื่อความน่าสมเพชและความภาคภูมิใจที่ไร้สาระของเขาล้านอีความจนไม่ใช่ปัญหาแต่เจ้าไม่สามารถกระทำการกระทำที่มุ่งร้ายเช่นนี้ได้ ข้าไม่เคยทำร้ายผู้คน ก็แค่มีบางคน สลับยาที่ตั้งใจจะให้เจ้า เย่เฟิงเจ้าหมายความว่าอย่างไร เจ้ากำลังจะบอกว่าข้าให้ยาปลอมแก่ท่านพ่อว่าข้าต้องการฆ่าพ่อของตัวเองนั่นหรือนั่นมันเหลวไหลสิ้นดีอีเฟิงเจ้าเต็มไปด้วยคำโกหกเจ้าคิดจริงๆหรือว่าพวกเราตระกูลสุยไม่มีใครเหลือแล้ว สุยรู้หลานข้าไม่ได้พูดถึงเจ้า คนที่ข้าพูดถึงคือไปสู้ไห่ ฉันสลับยาหรือตระกูลไปของฉันร่ำรวยและมีอำนาจมหาศาลเราจะใช้วิธีการที่น่ารังเกียจแบบนั้นหรือในทางตรงกันข้ามมันคือคุณคนอย่างคุณที่จะคิดใช้โอกาสนี้เพื่อกำจัดลุงสุยและวางแผนเพื่อสมบัติมหาศาลของครอบครัวเขา คุณชายไปเป็นคุณชายใหญ่ของตระกูลไปเหตุใดเขาจึงไปทำร้ายคนแก่ของข้าหากเขาต้องการทำร้ายท่านเขาก็แค่จ้างมือสังหาร 2-3 คนเหตุใดเขาจึงลงมือด้วยตัวเองมีแต่คนอย่างเจ้าเท่านั้นคนไร้ค่าต่ำต้อยเช่นนี้ที่จะกระทำการอันน่ารังเกียจเช่นนี้ท่านพ่ออย่าเชื่อเย่เฟิงอีกต่อไปเลยเขาเป็นเพียงหัวหน้าของโรงพยาบาลเล็กๆแห่งหนึ่งโรงพยาบาลจิตเวชเทพสงครามหน้าเย็นหมอเทวดาสูงสุดมันเป็นเพียงเรื่องบังเอิญที่เขาได้รับความเคารพเล็กน้อยท้ายที่สุดแล้วเขาก็เป็นเพียงแค่สมาชิกชนชั้นทางสังคมที่ต่ำที่สุดแต่ว่าข้าไม่เชื่อหรอกเชื่อหรือไม่เชื่อคุณก็ต้องยอมรับนั่นคือความจริงของเรื่องนี้ลงสวยคุณรู้ถึงความยิ่งใหญ่ของการแสดงออกของเย่เฟิงในงานเลี้ยงแต่งงานของท่านแม่ทัพทิ้งไหมอย่างแรกเขาให้ท่านพูดเท่าจริงยาเทวดา2 เม็ดที่แม้แต่เทพสงครามหน้าเย็นเขาจึงห้ามมาไม่ได้จากนั้นเขาก็ให้ทุกคนที่เข้าร่วมพิธีการเช็ค66,000 ล้านและยังมีน้ำอมฤตยืดอายุอีกด้วยอีเฟิงเขาจะสามารถทำเรื่องใหญ่โตเช่นนี้ได้อย่างไรจริงด้วยแม้แต่คุณชายหลี่แห่งศรีตระกูลใหญ่แห่งวินหลวงเขายังไม่สามารถทำเรื่องใหญ่โตขนาดนั้นได้เย่เฟิงคนนั้นไม่คู่ควรแม้แต่ปลายเล็กของคุณชายหลี่ด้วยซ้ำดังนั้นของเย่เฟิงล้วนเป็นของปลอมยาปลอมนี้เป็นของเย่เฟิงล้านอีคนเราจะยากจนได้แต่เจ้าไม่สามารถพูดเห็นแก่เงินทิ้งมโนธรรมได้เจ้าทำให้ข้าผิดหวังมากอีเฟิงอาจารย์ของข้าไม่เคยให้ยาปลอมแต่เจ้ารับใส่ยาพิษลงไปในขวดยาไม่ได้กล่าวแล้วถ้าต้องเจนคุณนางและผู้ทรงศักดิ์คนอื่นๆที่มาร่วมงานของท่านแม่ทัพติ้งนาลิมันพวกเขาไม่สามารถถูกเจ้าทำร้ายได้และทำให้ท่านอาจารย์ของข้าเดือดร้อนยาของหมอเทวดาเคอร์ชุบชีวิตคนตายและสร้างเนื้อเยื่อใหม่บนกระดูกคนทั่วไปถือว่าเป็นสมบัติล้ำค่าแต่สำหรับข้ามันไม่คู่ควรแก่การกล่าวถึงถ้าเจ้าไม่เชื่อข้ายังสามารถขอเม็ดยาได้อีก100 เม็ดยาอีก100 เม็ดหรือเจ้าคิดว่านี่คือกลัมปีหรือคนอย่างข้าสิทธิ์สายตรงของหมอเทวดาเคอร์เพื่อให้ได้ยาเม็ดเดียวก็ต้องรักษาคุณนับพันถึงจะมีคุณสมบัติหมอทีคุณแพทย์ถ้าคุณจริงจังกับเรื่องนี้มากเกินไปยา100 เม็ดที่เขาพูดถึงคือยาปลอมที่เขาสละยาปลอมนี้เขามีมากเท่าที่เขาต้องการไม่ใช่หรือสวัสดีท่านเทพผู้สูงศักดิ์ข้ามีเรื่องด่วนจะรายงานเคอเมิงหยางนำยาฟู่หลิงอู่โชว์100 เม็ดมาทันทีมาที่ตระกูลสุข้าจะรอเจ้าอยู่ที่นี่เรียกหมอเทวดาเคยอีกแล้วหรือหมอเทวดาเคยให้หน้าคุณครั้งหนึ่งนั่นก็ถือว่าให้คิดที่คุณแล้วตอนนี้คุณจะเรียกเขาอีกครั้งเพื่อขอให้เขามาหรือคุณคิดว่าคุณคือผู้ที่อยู่เหนือคนนับหมื่นเทพยุทธผู้บัญชาการสวรรค์หรืออีฟอนข้าเข้าใจนิสัยของท่านอาจารย์ของข้าตกลงที่จะไปปรากฏตัวที่งานของท่านแม่ทัพติ้งนาลิมันและไม่ใช่แค่เพื่อเจ้าเท่านั้นแต่ยังเป็นการแสดงความเคารพต่อท่านแม่ทัพติ้งด้วยยิ่งไปกว่านั้นท่านอาจารย์ของข้ายิ่งพยองและไม่มีทางที่จะส่งยาให้ใครคนอย่างแน่นอนเจ้าหยุดดูหมิ่นท่านอาจารย์ของข้าได้แล้วเขาอ้อนวอนขอพบข้ากำลังให้เกียรติเขาพูดเท็จและให้ยาปลอมเจ้าคิดจริงๆหรือว่าพวกเราทุกคนเป็นคนโง่ที่จะเชื่อทุกสิ่งที่เจ้าพูดหรือว่าเจ้าโกหกจนชินจนกระทั่งเจ้าเชื่อตัวเองเอาเวลาเย่เฟิงถ้าไม่ใช่เพราะฉันลุงสุยคงตายไปนานแล้วแต่ท่านในฐานะผู้ใหญ่ใจกว้างจะมองข้ามความผิดของคุณเอาอย่างนี้ฉันจะให้โอกาสคุณถ้าวันนี้หมอเทวดาเข้ามาจริงๆฉันจะยอมรับว่าฉันสลับยาปลอมเป็นไงเจ้าเป็นคนสลับยาตั้งแต่แรกทำไมต้องทำตัวลึกลับขนาดนี้ท่านอาจารย์หมอเทวดาเคอท่านมาทำไมที่ท่านถืออยู่นี่คืออะไรนี่คือยาฟู่หลิงอู่โชว์100 เม็ดนั่นยาวิเศษนั่นได้ถูกนำมาแล้วข้ามีเรื่องสำคัญจะปรึกษาท่านหมอเทวดาเคอมาถึงแล้วคำสัญญาของบางคนได้ถูกเติมเต็มแล้วกลิ่นหอมฟุ้งกระจายทุกเม็ดล้วนเป็นสมบัติล้ำค่ายาชนิดนี้เป็นของจริงยาครบ100 เม็ดยาชนิดนี้ของอีเฟิงเขามีมากเท่าที่ต้องการไม่จำเป็นต้องปลอมแปลงเลยแม้แต่น้อย
แสดงว่าเจ้าคือคนที่พยายามทำร้ายท่านพ่อของข้าเป็นไปได้อย่างไร ไม่จำเป็นต้องใช้วิธีนี้ เพื่อจัดการกับตระกูลสุยของเรา อีกอย่างปกติเขาตามจีบหลู่หลาน และมอบของขวัญมากมายให้สามีของข้าเขาไม่มีเหตุผลที่จะวางยาพิษท่านที่นี่ แม้ว่าเขาต้องการวางยาพิษท่านการวางยาพิษท่านในวันธรรมดา จะไม่ทำให้เกิดความสงสัยน้อยกว่าหรือ ในความเห็นของข้าเป็นหมอเทวดาผู้นั้นต่างหากที่ร่วมมือกับอี้เฟิงเพื่อใส่ร้ายคุณชายไป ท่านอาจารย์ของข้ามีฐานะเช่นไรท่านจะใช้ชื่อเสียงอัลลัมค่าที่สุดของหมอชื่อเสียงอัลลัมค่าที่สุดเพื่อช่วยคุณชายที่ไม่รู้จักได้อย่างไร คุณชายไป เกิดอะไรขึ้นที่นี่กันแน่ เอาละฉันยอมรับฉันเป็นคนสลับยาเอง อะไรนะ เรื่องมันเกิดขึ้นแล้วคำอธิบายใดๆเขาไม่ช่วยแล้วตอนนี้ ฉันไปสู้ให้เป็นคนรักษาสัญญาฉันยอมรับผลของการแท้ของฉันจะรับผิดชอบข้อกล่าวหานี้ส่วนครอบครัวสุดของคุณฉันจะไม่เหยียบที่นี่อีกเลย คุณชายไป พวกเราคบหากันมานานแล้ว ท่านเป็นคนเช่นไรพวกเราจะไม่รู้ได้อย่างไร พวกเราไม่จำเป็นต้องเพราะเรื่องนี้แล้วห่างเหินกันไป หากพวกเราทำเช่นนี้พวกเราก็จะตกหลุมพรางของยี่เฟิงวายร้ายผู้นั้นหลูหลานจ๋าหลูหลานทำไมเจ้ายังยืนอึ้งอยู่ตรงนั้น รีบไปล้างคุณชายไปไว้สิ ไป ท่านผู้ทรงศักดิ์คารพลได้รับข่าวท่านแม่ทัพติงดูเหมือนจะไปยืนเฉิงขึ้นลำพังเพื่อตามหาเบาะแสของสำนักจิตสังหารร่างกายของนางยังฟื้นตัวไม่เต็มที่ข้าเกรงว่าจะเกิดเรื่องไม่คาดฝันข้าคาดว่าดูเหมือนจะมีใครบางคนจงใจทิ้งเบาะแสคือรอให้นางติดกะ ผู้หญิงที่ทำให้คนอื่นไม่สบายใจข้าจะไปช่วยนางเดี๋ยวนี้ วันนี้เป็นวันยินหากคืนนี้ท่านรวมยินยางกับสตรียินบริสุทธิ์เช่นนั้นสำหรับท่านผู้สมศักดิ์จะเป็นสิ่งที่ดีที่สุดอย่างแน่นอนฉันไม่คิดว่าหมอเทวดาคือจะมาที่นี่เพื่อเย่ฟงจริงๆเย่ฟงคนนี้เขาเป็นญาติของหมอเทวดาคือหรือเปล่า เย่เฟิงหยุดเดี๋ยวนี้ นางก็เป็นสตรียินบริสุทธิ์เช่นกันหากท่านรวมกับนางก็จะเป็นประโยชน์เช่นกันข้าเดาว่านางเห็นการกระทำอันชอบธรรมในการช่วยชีวิตผู้คนของท่านและความมั่นใจอลิกซิ่งของท่านข้าจึงเชื่อมั่นทำไมท่านไม่และนางว่า ข้าคาดว่านางคงจะไม่ นางยังคงมองว่าข้าเป็นฆาตกรที่ฆ่าพ่อของนาง ข้าเชื่อว่านางจะต้องมาขอโทษท่านอย่างแน่นอนทำไมท่านไม่ให้โอกาสนางเล่า ก็ได้ เย่เฟิง เจ้าจะไปแบบนี้หรือ มีอะไรอีก อาการป่วยของท่านพ่อหนักมาก ในที่สุดหมอเทวดาคือก็อุตส่าห์มาถึงที่นี่ เจ้าจะทำได้อย่างไร พาเขาไป เรามีเรื่องสำคัญที่จะต้องหารือกัน นอกจากนี้อาการป่วยของพ่อเจ้าก็หายเกือบหมดแล้ว ประกอบกับยาของหมอเทวดาเคอร์ไม่มีอะไรต้องกังวลอย่างแน่นอน เจ้าเด็กกำพร้าจากตระกูลที่ตกต่ำเจ้ามีความสัมพันธ์อะไร เจ้าจะมีเรื่องอะไรที่ต้องคุยกับเขาได้ เรื่องของวันนี้ เป็นเพราะเจ้าก่อขึ้น เจ้าต้องจัดการผลที่ตามมา คุณหนูเจ้าต้องการรักษาบิดาของเจ้าหรือเอาล่ะ ขอบคุณท่านหมอเทวดาเคอที่ช่วยชีวิตท่านพ่อของข้า ข้ายินดีมอบทัดโคสินครึ่งหนึ่งของตระกูลฉุยเป็นค่าตอบแทน ข้าไม่ได้คาดเงินและก็ไม่ต้องการเงินด้วยหากเจ้าปรารถนาจะรักษาบิดาของเจ้าเพื่อเห็นแก่อีเฟิงก็ไม่ใช่เรื่องที่เป็นไปไม่ได้แต่เจ้าต้องยังจริงใจขอโทษเขา เย่เฟิง ข้าขอโทษ พอได้แล้ว ยาของพ่อเจ้า ถูกสลับโดยคนอื่นจริงๆ เจ้าจะเชื่อหรือไม่เชื่อก็ไม่สำคัญ ตอนนี้ข้ามีเรื่องสำคัญที่ต้องจัดการ หมอเทวดาเคอร์โปรดอยู่ต่อ และรักษาอาการป่วยของท่านอาสุยให้หายขาด ใช่ เย่เฟิงข้าไม่เชื่อคำพูดของเจ้า เจ้าต้องสับเปลี่ยนยาแน่ๆ แต่ถ้าหมอเทวดาเคอร์สามารถรักษาอาการป่วยของท่าน พ่อของข้าได้ทั้งโรคเก่าและโรคใหม่ เช่นนั้นข้าก็จะให้อภัยเจ้าในเรื่องนี้ แดนนกร่าง เจ้าสาวคนนี้ช่างในตัวข่าวล่อลวงถึงที่นี้เชียวหรือข้าจงใจทิ้งเบาะแสไว้เจ้ากล้าตามมาจริงหรือ ความแค้นที่วางยาพิษข้าเกือบทำให้ข้าต้องเสียชื่อเสียงในฐานะแม่ทัพวันนี้ข้าจะต้องแก้แค้นให้ได้ เจ้ายังกล้าที่จะแก้แค้นอีกหรือข้าเห็นว่าเจ้ากำลังโยนตัวเองเข้าสู่อ้อมแขนของเราเมื่อคู่เจ้าทำให้เซลล์ปราณของเจ้าพิทันบังคับยกระดับการบ่มเพาะของเจ้าเจ้าเกือบจะกวาดล้างพวกเราไปแล้วน่าเสียดายเจ้าคิดว่ามีศัตรู2 คนแต่ในความเป็นจริงมี4 คนโชคร้ายที่คนที่จ่ายเงินเพื่อชีวิตของเจ้าต้องการให้จับเจ้าเป็นๆมิฉะนั้นตอนนี้พวกเราคงจะฉีกเสื้อผ้าของเจ้าออก
และเปลี่ยนเจ้าสาวคนนี้ให้เป็นของเรา ข้าแม่ทัพหญิงผู้ทรงเกียรติแห่งต้าเซียกลับกลายเป็นคนพิการไปแล้ว และเป็นที่รู้กันทั่ว การย้อนเส้นลมปราณเป็นการเพิ่มพูนพลังบำเพ็ญข้าอยากพิสูจน์ตัวเองข้าโทษตัวเองที่ใจร้อนเกินไป การต้องมาตายที่นี่ในวันนี้ เป็นเรื่องที่ข้าก่อขึ้นเองจริง เป็นผู้หญิงที่น่าเป็นห่วงจริง ๆ อี้เฟิงเจ้ามาทำอะไรที่นี่ ๆ เพื่อช่วยเจ้า ช่วยข้าด้วยข้าไม่ต้องการให้เจ้าคนธรรมดาอย่างเจ้า มาช่วยข้ารีบออกไปจากที่นี่ซะ เจ้าหนูเจ้ามาได้ถูกเวลาพอดีพวกเรากำลังกังวลว่าการยกว่าเจ้าสาวยังไม่พอเมื่อมีเจ้าบ่าวอย่างเจ้ามาเพิ่มความสนุกพวกเราก็จะสนุกได้มากยิ่งขึ้นพวกเราจะสับมือและเท้าของเจ้าหนูคนนี้มือและเท้าเปลี่ยนเขาให้เป็นท่อนตัวมนุษย์จากนั้นพวกเราจะถอดเสื้อผ้าภรรยาของเขาและเล่นกับนางบนท่อนตัวมนุษย์นี้เป็นไงบ้างชะตาชีวิตและความตายถูกควบคุมโดยท่าแต่คาถาแห่งความโศกเศร้าความแค้นทั้งมวลจะมาลายหายไป แย่แล้ว นี่คือค่ายกลวิญญาณสลายใครก็ตามที่ติดอยู่ในค่ายกลนี้จิตวิญญาณของพวกเขาจะถูกโจมตีทำให้พวกเขาควบคุมตัวเองไม่ได้อี้เฟิงรีบหนีไปเร็วไม่ว่าข้าจะอยู่หรือตายก็ไม่เกี่ยวกับเจ้า เจ้าแต่งงานกับข้าแล้ว เจ้าเป็นผู้หญิงของข้าข้ายินดีที่จะปกป้องเจ้า เจ้าไร้ความสามารถเช่นนี้จะช่วยข้าได้อย่างไรทางเดียวตอนนี้คือเจ้าต้องหนีไป สถานที่แห่งนี้เป็นกับดักที่เราวางไว้ซึ่งไม่มีทางหนีพ้นคิดว่าจะหนีไปไหนได้ค่ายคนนี้จะทำให้ผู้คนเสียสติเปลี่ยนพวกเขาให้กลายเป็นคนบ้าโดยสมบูรณ์เมื่อพวกเขาพ้นทางพวกเขาจะเป็นอยู่ของเราที่เราการเชื่อ อี้เฟิงรีบหนีไปเร็วแม้แต่ข้าก็ยังทนค่ายกลนี้ไม่ไหวถ้าเป็นแบบนี้ต่อไปเจ้าจะต้องคลุ้มคลั่ง เจ้าสาวข้าจะฆ่าเจ้าบ่าวและจะมาทะนุถนอมเจ้าก ำลังจะบ้าหรือ แล้วถ้าข้าเสียสติล่ะ เดิมทีข้าก็เป็นคนบ้าอยู่แล้ว ไม่ ข้าคือเทพเจ้าแห่งความบ้าคลั่ง ใครกันแน่คือผู้ล่าหรือว่าข้าเข้าใจผิดไป คุณชายหลีข้าเพิ่งเห็นท่านหัวเราะไม่หยุด ท่านหัวเราะอะไรอยู่ ไม่มีอะไรมากข้าแค่หัวเราะว่าวันนี้ผู้หญิงที่กล้าปฏิเสธข้าแม้ไม่ใช่จะถูกถอดเสื้อผ้าจนเปลือยเปล่าและถูกโยนขึ้นเตียงของข้าน่าสนใจจริง มีคนกล้าปฏิเสธท่านด้วยหรือ นั่นมันไม่ใช่แค่ตาบอดหรอกหรือ ๆน่าเป็นทีมแท้หญิงตาบอดที่กล้าปฏิเสธข้าคือไอเด็กคนหนึ่งและไม่ใช่ไอเด็กเหลือขอของนานจะต้องตาย คนที่กล้าปฏิเสธท่าน นางจะไม่กลายเป็นแม่ไม้หรือ แม่ไม้จะหอมหวานเท่าข้าหรือ นางจะสนุกเท่าข้าหรือ แน่นอนว่าไม่สะดวกเขาเจ้าที่รักน้อยของข้าอย่าไรก็ตามเราสามารถเล่นกับน้ำได้ใครกันที่มาขัดจังหวะความสนุกมาขัดความเรื่องดีๆของข้าสวัสดีผู้มันของเต็งหงซิ่วเข้ามาที่ฉันมึงด้วยมาได้จังหวะพอดีข้ามันให้ข้าได้เลยเราทำได้แต่จะต้องจ่ายเพิ่มสีไว้ร้ายผู้ยิ่งใหญ่ทุกเต็งหงซิ่วจัดการไปแล้วจ่ายเพิ่มแล้วพวกเราสีมหาราชธรรมจะลงมือเองหรือว่าพวกท่านคือผู้เป็นตำนานที่ฆ่าคนโดยไม่กระพริบตาสีมหาราชธรรมข้าได้ยินมาว่าเมื่อพวกท่านลงมือเรากับอัศนีบาธิโรธไม่มีใครรอดชีวิตไปได้เลยดีข้าสามารถจ่ายเพิ่มได้ทุกจำนวนสับชายคนนั้นให้เป็นชิ้นๆให้ข้านำผู้หญิงคนนั้นกลับมาให้ข้าโดยถูกมัด เลือดข้าต้องการเลือดมากกว่านี้ อี้เฟิงใจเย็นหน่อย เจ้าหนูเจ้าเป็นคนฆ่าสีไว้ร้ายผู้ยิ่งใหญ่แห่งสำนักจิตสังหารของเราและทำให้พวกเราต้องลงมือพวกขยะที่ไร้ประโยชน์พวกมันจัดการแม้แต่คนบ้ายังไม่ได้ความตายของพวกมันไม่น่าเสียดายเจ้าหนูพวกเราคือแห่งสำนักจิตสังหารสีมหาราชธรรม
หากเจ้าจับไปตอนนี้เจ้าอาจจะตายช้าลงหน่อย สี่มหาราชธรรม พวกเขาเป็นสี่ผู้อาวุโสใหญ่ของสำนักเจ็ดสังหารหรือเปล่า เมื่อสี่มหาราชธรรมมาถึงสวรรค์และโลกจะถูกทำลาย แม่นาคน้อยอย่าได้คู่ไปเลยพวกเราจะฆ่าแค่สามีของเจ้าเท่านั้นส่วนผู้หญิงคนนั้นแน่นอนว่านายจะถูกเก็บไว้ที่นี่เพื่อถูกย่ำยีเจ้าหัวเราะอะไร ข้าหัวเราะเพราะความตายกำลังจะมาถึงเจ้าแล้ว แต่เจ้ายังคงไม่รู้ตัว พวกเจ้าเป็นแค่มดปลวกแตกกลักกล้าที่จะยั่วยุมังกรสวรรค์ถ้าพวกเจ้าคุกเข่าลงตอนนี้และอ้อนวอนข้าอาจจะยังยอมให้พวกเจ้าตายเร็วขึ้น ในเมื่อปากของเจ้าดื้อรั้นนะเช่นนั้นข้าจะตัดลิ้นของเจ้าก่อน อี้เฟิงสี่มหาราชธรรมกับสี่วายร้ายใหญ่ โดยพื้นฐานแล้วไม่อยู่ในระดับเดียวกัน ในเมื่อเรื่องมาถึงขั้นนี้แล้วมีเพียงเทพยุทธ์นักยุทธศาสตร์สวรรค์เท่านั้นที่จะมาช่วยเราได้ตอนนี้มิฉะนั้นเราจะต้องหนีไม่พ้นแน่สู้ถูกทรมานและฆ่าโดยผู้อื่นสู้จบชีวิตลงเสียเองดีกว่า เขาถึงกับทำลายศิลป์แปลงของข้าด้วยฝ่ามือเดียววิชาฝ่ามือนี้คือสุดยอดวิชาเฉพาะตัวของเทพยุทธ์นักวางแผนฝ่ามือเพกเมคาถ้าคนบ้าคนหนึ่งจะเป็นเทพยุทธ์นักวางแผนได้อย่างไรกันเจ้าคงจะแก่จนเลิศไปแล้วคอยดูข้าจะทำให้เจ้าพิการด้วยไม้เท้าของข้าเพียงกระบวนท่าเดียวไม่พอ เสียงกรีดร้องของพวกเจ้ายังไม่ดังพอ แม้ว่าการฆ่าจะเป็นกิจของพญายมแต่ข้าจะทำหน้าที่แทนเขาและกลายเป็นอสูรเจ้าเป็นใครกันแน่เจ้าสามารถได้อย่างในได้เช่นนี้ได้อย่างไรสังหารมหาราชธรรมของเราไป2 คนเขาอายุน้อยมาแต่กลับมีฝีมือลึกซึ้งถึงเพียงนี้เขายังรู้จักเทพยุทธ์นักวางแผนสุดยอดวิชาเฉพาะตัวเขาจะเป็นเทพยุทธ์นักวางแผนจริงๆหรือเป็นไปได้อย่างไรเทพยุทธ์นักวางแผนเขาจะเป็นคนบ้าได้อย่างไรเจ้าจะต้องเป็นศิษย์ของเทพยุทธ์นักวาง The แผน film was translated เหลืออีก2 คน and narrated by M Media. เย่เฟินก่อนที่เราจะออกมาพวกเราได้ปล่อยผมสุขสมไว้ในอากาศแล้วตอนนี้ภรรยาของเจ้าได้ตกอยู่ภายใต้อิทธิพลของมันแล้วไม่ถึง1 ชั่วโมงนางก็จะตายเพราะพิษหากเจ้าไม่อยากให้นางตายก็จงใช้ชีวิตของเจ้าอย่างเชื่อฟังเพื่อแลกกับชีวิตของนาง เจ้ามียาแก้พิษหรือ แน่นอนหากเจ้ามาที่นี่เพื่อตายเช่นนั้นข้าก็สามารถรักษานางได้ เสียงดังเกินไป ผู้หญิงของข้าต้องการเจ้าหรือ เมื่อเรื่องมาถึงขั้นนี้แล้วพวกเราก็ทำได้เพียงเชิญผู้ไร้เทียมทานท่านประธานศัตรู10,000 คนถึงจะสามารถฆ่าไอ้คนบ้าคนนี้ได้โชคดีที่ท่านประธานถูกท่านเทพยุทธ์จับตัวไปและโยนเข้าไปในโรงพยาบาลบ้าแต่เขากำลังจะออกจากโรงพยาบาลในวันนี้สวัสดีอะไรนะมีคนฆ่า4 วายร้ายใหญ่แห่งสมาคมเจ็ดสังหาร4 วายร้ายผู้ยิ่งใหญ่และทำร้าย4 มหาราชธรรมของเจ้าบาดเจ็บสาหัสนี่มันกำลังพยายามทำลายหลักฐานของสมาคมเจ็ดสังหารของข้ากำลังกังวลว่าผู้อำนวยการโรงพยาบาลบ้าทำร้ายข้าและข้าไม่มีที่รักไปความโกรธเลยเราฆ่าก่อนข้าจะไปเดี๋ยวนี้คราวนี้มันให้สาเลวทั่วในคันข้ากำลังสนุกอยู่เลยนะถ้าไม่ใช่เรื่องฟ้าถล่มดินทลายก็อย่ามารบกวนข้าประธานสมาคมเจ็ดสังหารศัตรูเหมือนบุรุษกำลังลงมือด้วยตัวเองเราต้องจ่ายเพิ่มอะไรนะศัตรูเหมือนบุรุษเพชรฆาต10,000 คนเดี๋ยวปรากฏตัวคดีครั้งในยุทธภพดีรอจนกว่าข้าจะไปถึงข้าอยากจะดูด้วยตาตัวเองว่าหัวของไอ้ก็เยอะเฟ้อถูกบททยีคุณชายหลีพวกเรายังไม่จบนะ ท่านจะไปแล้วหรือ ที่รักไปเปลี่ยนที่เล่นกันต่อเถอะข้าอยากจะยืมบอลลูนศพของไอ้ก็เยอะเฟ้อแล้วเล่นสนุกกับมีของมันแล้วข้าก็อยากจะเล่นสนุก2 คนกับเจ้าด้วยไม่ผิดแน่นี่คือเทพสังหารตาเซียผู้ซึ่งมาปรากฏตัวในเมืองหลวงเมื่อครั้งนั้นได้บทขยี้หัวของชาย3 ท่านคนทั้งหมดเทพสังหารตาเซีย
ศัตรูเหมือนบุรุษไปกันเถอะมีเรื่องสนุกให้ดูแล้วท่านประธานในที่สุดท่านเข้ามาถึงแล้วไอ้บ้าคนนั้นมันขยะจริงๆขยะสีมหาราชจะทำอะไรกันเปลี่ยนชื่อเป็นสีหมาจรจัดการเธอตอนที่ข้าไม่อยู่โดยให้สมาคมจะสังหารอยู่ในมือพวกเจ้าทำให้ข้าไปขายหน้าจริงๆท่านประธานพวกเราไม่ใช่ขยะนะครับมันไอ้เด็กคนนั้นเขาเป็นศิษย์ของเทพยุทธกลยุทธ์ศิษย์ของเทพยุทธกลยุทธ์หรือไอ้บ้าที่น่าสะพรึงพวกคนนั้นรับสิทธิ์บุรุษดูเหมือนว่าข้าก็ต้องระมัดระวังเช่นกันไอ้เด็กคนนี้รู้เพล็ดวิชาสุดยอดของเทพยุทธกลยุทธ์นั่นคือฝ่ามือเพกเมฆาแล้วไงถ้าสมาคมจะสังหารของพวกเราอยากจะฆ่าใครสักคนแม้จะเป็นถึงราชสวรรค์เองก็ตามตราบใดที่จ้างกันมาพวกเราก็จะฆ่ามันไม่ว่าใครหน้าไหนถ้าวันนี้พวกเราจัดการคนแบบนี้ไม่ได้แล้วสมาคมจะสังหารของพวกเราจะตั้งตัวได้อย่างไรไปกันเถอะเขาคือท่านประธานเขาข้าสีไวร้ายใหญ่ของพวกเราและสามมหาราชธรรมเมื่อท่านประธานลงมือฝ่ายดินพลิกคว่ำเมื่อท่านประธานลงมือเทพที่ไม่กล้าเกรงตัวข้าจะเพิ่มมันให้เอาชีวิตมันมาให้ข้าแล้วทิ้งแขนขาทั้งสี่ของมันไว้ปักไว้บนหลุมศพของมันเป็นดอกไม้ ยาผงสุกสมไม่มีทางแก้มีเพียงการร่วมรักเท่านั้นที่จะคลี่คลายได้ผู้หญิงที่น่ารำคาญเจ้าตะกะแตนน้อยแกมาในตับแทนตัวหน่อยเมื่อท่านประธานผู้ทรงเกียรติของพวกเรามาถึงแล้วแม้ว่าเจ้าจะเป็นศิษย์ของเทพยุทธกลยุทธ์ก็ไร้ประโยชน์พวกเราจะเอาชีวิตมาของแกเดียวนี้ท่านประธานท่านมาที่นี่เพื่อฆ่าศัตรูทำไมท่านถึงมาที่เขาล่ะศัตรูเหมือนบุรุษเมื่อก่อนสามารถยืนหยัดต่อสู้กับคนนับหมื่นได้เพียงลำพังทำไมตอนนี้เขาถึงดูเหมือนมาตกน้ำเป็นทอดอยู่ในโรงพยาบาลบ้ามานานเกินไปถูกเก้าอี้ไฟฟ้าช็อตจนสมองเสียไปแล้วหรือเปล่าคนผู้นี้คือประธานสมาคมจะสังหารอะไรนะเป็นไปไม่ได้ประธานสมาคมจะสังหารคือท่านชัดๆจะเป็นไอ้เด็กคนนี้ไปได้อย่างไรพวกเราไม่ยอมรับนี่มันเกิดอะไรขึ้นกันแน่เป็นไปไม่ได้เขาคือผู้อำนวยการโรงพยาบาลบ้าสวรรค์ตอนที่ข้าเข้ารับการรักษาในโรงพยาบาลเขาได้แหวนศักดิ์สิทธิ์ของสมาคมจะสังหารไปตามกฎของสมาคมจะสังหารใครก็ตามที่ได้แหวนศักดิ์สิทธิ์ไปผู้นั้นคือประธานไอ้เด็กคนนี้คงจะตอนที่ท่านเข้ารับการรักษาในโรงพยาบาลขโมยแหวนศักดิ์สิทธิ์จะสังหารของท่านไปแหวนศักดิ์สิทธิ์จะสังหารล้ำค่าและสมสมทิ้งใดแม้ว่าเขาจะได้รับมันมาเขาก็ไม่ใช่ประธานดังนั้นเขาจึงเป็นขโมยปลาขโมยของเจ้าสมาคมจะสังหารเขากำลังหาที่ตายจริงๆพอได้แล้วความแตกต่างของพลังระหว่างเจ้ากับเขานั้นมหาศาลอย่าไปหาที่ตายเลยกฎของสมาคมจะสังหารสำคัญอย่างแน่นอนแต่ประธานของเราไม่สามารถถูกคนไร้ค่าเช่นนั้นครอบครองได้ตอนนี้ท่านได้ทำแหวนศักดิ์สิทธิ์จะสังหารหายไปแล้วท่านไม่มีสิทธิ์มาสั่งสอนข้าข้าทุกสิ่งที่เห็นข้าสิ่งมีชีวิตทั้งหมดธรรมราชาท่านทุ่มเทให้กับสมาคมจะสังหารข้ารู้ผู้อำนวยการโรงพยาบาลบ้าคนนี้มีความแค้นกับข้ามานานแล้ววันนี้ข้าจะจัดการกับเขาท่านประธานท่านจะเป็นประธานของเราเสมอที่นี่น่ากลัวมากพวกเรากลับกันเถอะรับไปทำไมต้องกลับไปการแสดงดีๆยังไม่ทันได้เริ่มเลยผู้อำนวยการเรื่องนี้ทั้งหมดถูกยุยงโดยคนเซลีผู้นั้นตอนนี้ท่านคือประธานสมาคมจะสังหารทั้งข้าคงไม่ได้พวกเขากำลังทำอะไรกันศัตรูเหมือนคนอะไรกันไม่ดีเท่ากับด้วยซ้ำรีบลงมือเร็วเข้าท่านกำลังสงสัยอะไรท่านประธานศัตรูเหมือนคนคือประธานที่แข็งแกร่งที่สุดของสมาคมจะสังหารของเราดักตันตัวเล็กๆอย่างเยฟเฟิร์มสามารถปลดขยี้ได้ด้วยนิ้วเดียวท่านประธานศัตรูเหมือนคนพูดกับเยฟเฟิร์มแบบนี้ต้องกลัวว่าเยฟเฟิร์มจะสู้ตายและทำลายแหวนศักดิ์สิทธิ์จะสังหารสมาคมจะสังหารนี้กดมากมายอย่างแน่นอนอย่าได้ก็ตามหากศัตรูเหมือนคนละมือเด็กคนนี้เยฟเฟิร์มจะไม่มีโอกาสรอดชีวิตอย่างแน่นอนตอนนี้ข้าคือประธานสมาคมเจ็ดสังหารสมาคมเจ็ดสังหารแห่งนี้ดูเหมือนจะมีประโยชน์ไม่น้อยเครือข่ายข่าวกรองของสมาคมเจ็ดสังหารครอบคลุมทั่วโลกไม่ว่าเมืองจะเล็กหรือใหญ่เรามีคนอยู่ทุกที่ตราบใดที่ท่านออกคำสั่งพวกเรายินดีที่จะถวายการรับใช้ที่ทำใต้ของเราแล้วไงต่อแม้ว่าศิราชันผู้พิทักษ์จะได้กว่าท่านอย่างแน่นอนพวกเขาก็ยังคงเป็นผู้เชี่ยวชาญที่มีชื่อเสียงพวกเขายังเป็นกำลังรบที่ไร้เทียมทานของสมาคมเจ็ดสังหารหากท่านสังหารศิราชันผู้พิทักษ์มันจะทำลายรากฐานของสมาคมเจ็ดสังหารของเราดังนั้นโทรแสดงความเมตตานั่นสมเหตุสมผลขอบคุณที่ไว้ชีวิตพวกเราในครั้งนี้ในอนาคตพวกเราจะเป็นหัวหน้าอย่างแน่นอนท่านกำลังทำสิ่งนี้เจ้าดูหมิ่นภรรยาของข้าและพยายามจะฆ่าข้าแม้ว่าจะเป็นสมบัติของข้าเองข้าก็ต้องลงโทษพวกมันผู้อำนวยการท่านจะทำอะไรไปเรียกพี่น้องของสมาคมเจและสังหารของเจ้ามาที่นี่ให้หมดข้ากำลังจะเริ่มการสังหารหมู่ร้อนมาก
ร้อนเหลือเกิน นี่คือฤทธิ์ของยาผงสุกสมผงรวมศพมันคืออย่าลับที่ไรเทียมทางของศิราชันผู้พิทักษ์มีเพียงการรวมศพเท่านั้นที่สามารถแก้ได้ ที่ใดมีพิษที่นั่นย่อมมีทางแก้ แม้ว่าจะไม่ ไม่ลังบนเทียนเจ้าจะต้องเรียกตัวเองว่าแม่ทัพติงเข้าใจไหม เอาละตอนนี้ข้าคือท่านแม่ทัพติง คฤหาสน์จินซิ่ว ท่านเทพยุทธข้าอยากเป็นสตรีของท่าน ข้าคืออี้เฟิง อี้เฟิงข้าจะยกเลิกการสมรสกับเขาทันทีข้าอยากเป็นสตรีของท่านเทพยุทธ ช่างน่าเบื่อหน่ายเสียจริง เจ้าคนสารเลว ข้าไม่ได้ทำอะไรเลย ไม่ได้ทำอะไรเลยหรือทำไมข้าถึงมาอยู่ที่นี่กับเจ้า เมื่อวานนี้พิษยาปลุกกำหนัดออกฤทธิ์กับเจ้า และเจ้าก็ยืนกรานที่จะก่อติดข้าเพื่อทำหน้าที่สามีภรรยา เจ้าเป็นคนถอนพิษให้ข้าหรือ วางใจเถิดข้าไม่มีความสนใจในรูปร่างที่ไร้ส่วนโค้งเว้าของเจ้า เลยแม้แต่น้อย ข้าถ่ายทอดพลังภายในให้เจ้า และรักษาพิษของเจ้าแล้ว เจ้าคนเดียวหรือ การถอนพิษผงรัก ต้องใช้พลังปราณภายในที่ลึกซึ้งอย่างยิ่ง ไม่มีทางเป็นเจ้าได้เลยอี้เฟิง นี่คือจินซิ่วจวนที่พำนักของเทพยุทธนักยุทธศาสตร์สวรรค์ ใช่ เป็นเช่นนี้นี่เอง ท่านเทพยุทธเป็นคนช่วยข้าไว้ มีเพียงท่านเทพยุทธเท่านั้นที่มีพลังระดับนั้น อี้เฟิง เจ้าช่างไร้ยางอายอีกแล้ว ที่มาแอบอ้างความดีความชอบของท่านเทพยุทธและยังคิดจะล่วงเกินข้าอีกหรือ เจ้าป่วยหนักมากจริง ตอนนี้รู้สึกผิดแล้วใช่ไหม การที่ท่านเทพยุทธยอมรับเจ้าเป็นศิษย์ก็ถือเป็นเกียรติสูงสุดแล้ว ที่เจ้าจะได้รับในชีวิตนี้ เจ้าควรจะสำนึกในบุญคุณตลอดไป แทนที่จะใช้บารมีของท่านมาหลอกลวงผู้คน แอบอ้างความดีความชอบเท็จๆใจของข้าเป็นของท่านเทพยุทธในใจของข้า เจ้าเทียบท่านไม่ได้แม้แต่น้อย ๆ หาคนมาดูแลเจ้าเถิด ข้าไม่ดูแลผู้หญิงแน่นอน ท่านแม่ทัพเป็นเรื่องดีที่ท่านไม่ได้รับอันตราย วีรกรรมอันยิ่งใหญ่ของท่าน ในการเอาชนะพรรค7สังหารด้วยตัวท่านเอง ได้แพร่สะพัดไปทั่วแล้ว ในใจของข้าท่านคือเทพเจ้าของข้า ข้าไม่ใช่คนทำลายสำนัก7สังหาร ไม่ใช่ท่านหรือแล้วเป็นใครกัน อี้เฟิงหรือ ท่านคงไม่ได้กำลังจะบอกว่าท่านเอาชนะผู้เชี่ยวชาญของพรรค7สังหาร และช่วยท่านแม่ทัพติงของเราไว้ใช่หรือไม่ นั่นเป็นเช่นนั้นจริง เจ้าเป็นแค่ร่างกายมนุษย์ธรรมดา แม้ว่าข้าจะไม่บอกว่าเจ้าไม่มีแรงแม้แต่จะมัดไก่ อย่างมากเจ้าก็แค่ คนธรรมดาที่มีพละกำลังมาก การต่อสู้กับอันธพาลหรือนักเลง2 คนก็พอได้ แต่การต่อสู้กับผู้เชี่ยวชาญของพรรค7สังหาร มันน่าหัวเราะสิ้นดี ในตอนแรกอี้เฟิงช่วยข้าไว้จริง อะไรนะเขาจะทำได้อย่างไร มีคนกล่าวว่าท่านเพียงผู้เดียว เอาชนะพรรค7สังหาร รวมถึง4 มารร้ายและ4 ธรรมราชา สุดท้ายแล้วเป็นหัวหน้าของพรรค7สังหาร ผู้เป็นสัตว์รู้ของคนนับหมื่นที่ลงมือ เพียงแค่ทำให้พรรค7สังหารรอดชีวิตมาได้อย่างหวุดหวิด สัตว์รู้ของคนนับหมื่นผู้นั้นสามารถบดขยี้อี้เฟิง ด้วยนิ้วเดียว ๆ เขาเป็นไปได้มากว่าเป็นศิษย์ของท่านเทพยุทธ อี้เฟิงช่วยฆ่าคนไร้ประโยชน์ผู้นี้ไว้ แท้จริงแล้วเขาเป็นศิษย์ของเทพยุทธผู้อย่างรู้ฟ้า บุคคลที่โดดเด่นที่สุดในตาเซีย ซึ่งมีพลังต่อสู้ถ้าเทียมพูดผีปีศาจ นี่เป็นเรื่องจริงหรือ ๆ ข้าไม่ใช่ศิษย์ของเทพยุทธผู้อย่างรู้ฟ้า ถ้าเจ้าไม่ใช่ศิษย์ของท่านทำไมเจ้าถึงรู้เคล็ดวิชาลับเฉพาะของท่าน วิชาการต่อสู้ของโลกไร้เทียมทาน แม้จะถูกกำหนดให้มีเส้นทางที่แตกต่างกัน แต่สุดท้ายก็บรรจบเป็นหนึ่งเดียว แม้จะเป็นวิชาการต่อสู้ของเทพยุทธคนธรรมดา หลังจากการเรียนแบบและปรับปรุงอย่างเข้มงวด ก็สามารถใช้มันได้เช่นกัน แม้ว่าเจ้าจะถูกมองว่า เพียงแค่รู้กลยุทธ์1 หรือ 2 กระบวนท่าของท่านเทพกลยุทธ์ผู้ศักดิ์สิทธิ์ เจ้าก็ยังไม่สามารถเป็นผู้สูงสุดและไร้เทียมทานได้ ศิษย์ของท่านเทพกลยุทธ์ผู้ศักดิ์สิทธิ์ อี้เฟิงในเมื่อเจ้าไม่ใช่ศิษย์ของท่านเทพยุทธก็อย่าใช้เคล็ดวิชาเช่นนั้น เจ้าได้ใช้เคล็ดวิชาของท่านเทพยุทธอย่างวุ่นวายและไร้ค่าเช่นนี้ มันช่างน่าหัวเราะเยาะจริงๆ ถ้าท่านรู้เข้า มันคงไม่ง่ายเหมือนความตาย เจ้าควรดูแล อาการบาดเจ็บของเจ้าก่อน ในเมื่อมีคนมารับเจ้าแล้ว เช่นนั้นข้าขอให้เจ้าออกจากบ้านของข้าไป อี้เฟิง เจ้าไม่กลัวหรือที่พูดจาเอาอวดไร้สาระเช่นนี้ บ้านหลังนี้จะเป็นของเจ้าได้อย่างไร มันเป็นของท่านเทพกลยุทธ์ผู้ศักดิ์สิทธิ์อย่างชัดเจน ทรงเมตตาท่านแม่ทัพของเรา อนุญาตให้ท่านแม่ทัพของเราพักผ่อนที่นี่ เจ้าเป็นเพียงแค่ได้ประโยชน์จากบารมีของท่านแม่ทัพของเรา แต่เจ้ากลับถือว่าตัวเองเป็นเจ้าของอย่างแท้จริง ไร้สมองสิ้นดี โง่เขลาอย่างเหลือเชื่อ เจ้าว่าอะไรนะ พอแล้วท่านเทพยุทธผู้ศักดิ์สิทธิ์ได้ช่วยเหลือข้าหลายครั้งแล้ว
ข้าควรจะขอบคุณท่าน และยิ่งกว่านั้นข้าต้องไม่สร้างปัญหาให้ท่าน เก็บของออกจากจวนจินซิ่วเดี๋ยวนี้อี้เฟิงข้าขอแนะนำเจ้าอย่าทำตัวเหมือนสุนัขอันธพาลที่ยังคงวงเวียนอยู่ที่นี่เมื่อพิจารณาจากสถานะและตำแหน่งของเจ้ามันไม่เหมาะสมอย่างยิ่งที่เจ้าจะอยู่ที่นี่ขอบคุณท่านเทพยุทธผู้ศักดิ์สิทธิ์ที่ช่วยหงซิ่วอีกครั้งหงซิ่วซาบซึ้งใจตลอดไปโปรดให้โอกาสหงซิ่วได้แสดงความขอบคุณด้วยตนเองรถยนต์ทหารฮงสีเพียงคันเดียวในโลกท่านเทพ ท่านก็สามารถไปดูได้ ดี ท่านแม่ทัพเทพสงครามเล้งกล่าวว่าท่านเทพกลยุทธ์ผู้ศักดิ์สิทธิ์และความสัมพันธ์ของท่านไม่ธรรมดาเป็นไปได้ไหมว่าท่านเทพผู้ศักดิ์สิทธิ์ก็มีใจให้ท่านแม่ทัพด้วยเงียบท่านเทพผู้ศักดิ์สิทธิ์ช่วยข้าไว้ด้วยความชอบธรรมการทำลายสมาคม7เพชฌฆาตของท่านเป็นเรื่องบังเอิญอย่างแท้จริงในทางตรงกันข้ามข้าแม่ทัพหญิงผู้นี้กลับเสียหน้าไปทั่วอย่างไรก็ตามการประชุมคืนนี้ข้าต้องจัดการให้ดีในสภาพที่ดีที่สุดเพื่อไม่ให้ท่านผิดหวังท่านแม่ทัพแต่อาการป่วยของท่านไม่สามารถรักษาให้หายได้ในเวลาอันสั้นแต่การมั่นหมายกับอี้เฟิงท่านต้องจัดการให้เรียบร้อยมิฉะนั้นไอ้คนไร้ประโยชน์นั่นก็จะยังคงเป็นภาระของท่านต่อไปเราค่อยคุยกันทีหลังอย่างไรก็ตามท่านช่วยข้าไว้เมื่อวานนี้ข้าจะหาวิธีจัดการผู้ใต้บังคับบัญชาของท่านเพิ่งเจอท่านผู้หญิงข้างล่างและคิดว่าท่านออกไปแล้วขอแสดงความยินดีท่านเทพผู้ศักดิ์สิทธิ์ในที่สุดท่านก็บรรลุความจำเป็นวิญญาณและสลัดความเจ็บป่วยทิ้งไปได้อาการป่วยยังคงเกาะติดข้าอยู่เจ้าจะบอกว่าข้าสลัดมันทิ้งไปได้อย่างไรติ้งฮงซิลเมื่อวานนี้น้าไม่ได้ถูกพิษวันซ่อนหรือน้าไม่สามารถหลุดพ้นได้หากปราศจากการร่วมเป็นไปได้ไหมว่าท่านมอบพลังบำเพ็ญเพียรของท่านให้นา10 ปีจริงๆหรือท่านเทพท่านโปรดแปรนติ้งฮงซิลมาร์ตินที่นี้หากนางรู้นายจะต้องทราบซึ้งไปชั่วกันเผาสารเป็นแน่นางยังไม่รู้ตัวตนของข้าอย่าพูดถึงเรื่องนี้อีกเลยเจ้าต้องการอะไรจากข้าเลี่ยผิงติดต่อสิงหายอบเจ้าในวันนี้อังใจจะใช้เส้นสายผู้ซื้อออกเส้นเฮลพงได้มาแหวนเพชรหัวใจแห่งมาสมุทรที่แพงที่สุดเราควรอยู่เท่าไหมไม่จำเป็นปล่อยให้เขาประมูลไปนี่คือจดหมายเชิญท่านเทพที่ประธานสิงหายอบเส้นเฮลเขียนด้วยตัวเองการเห็นจดหมายเชิญข้อมูลประธานมาด้วยตัวเองโรงประมูลสิงหายบูลันเรื่องของพ่อคุณครั้งที่แล้วมันเป็นแค่ความเข้าใจผิดแน่นอนแม่ของข้าและข้าก็เชื่อเช่นนั้นแต่ว่าพ่อของข้าดื้อมาก่อเรื่องนั้นจัดการง่ายฉันได้ยินมาว่าวันนี้โรงประมูลเจ้านายใหญ่ของทาเซียกำลังจะมาที่นี่ด้วยตัวเองเพื่อต้อนรับบุคคลสำคัญดังนั้นวันนี้โรงประมูลไม่เสียดายค่าใช้จ่ายวางแผนที่จะนำสินค้าที่ดีที่สุดออกมาและนำออกประมูลทั้งหมดถ้าอย่างนั้นจดหมายเชิญฉบับนี้คงจะหายากมากใช่ไหมคุณชายไปท่านอุตส่าห์ลำบากมาก่อไม่เป็นไรฉันก็วางแผนที่จะประมูล 2,000 ปีเพื่อบำรุงสุขภาพของพ่อคุณและฉันจะประมูลเครื่องประดับทองและเงินให้คุณไม่ว่าจะราคาเท่าไหร่ตราบใดที่คุณมีความสุขฉันก็ยินดีที่จะทำคุณชายไปท่านไม่ควรใช้จ่ายมากขนาดนี้บุคคลสำคัญที่เราประมูลวันนี้คือคุณชายลีจริงๆคุณชายลีสวัสดีผมชื่อไปโซ่ไฮผู้หญิงคนนี้ดูดีทีเดียวเขาให้เงินแกเท่าไหร่เพื่อมาเป็นเพื่อนเขาฉันจะเสนอให้3 เท่าของจำนวนนั้นข้าไม่ใช่เจ้าของงานคุณโมหรือเปล่าเป็นเกียรติของคุณนะที่คุณชายลีเขาให้คุณไปเป็นเพื่อนการประมูลวันนี้ทั้งหมดเตรียมไว้ให้คุณชายลีไม่ใช่ว่าคุณมักจะได้ทุกอย่างที่คุณต้องการหรือแต่เจ้ามีวิสัยทัศน์ที่ยอดเยี่ยมบังเอิญว่าฉันกำลังขาดสุนัขเฝ้าบ้านอยู่พอดีเจ้าอยากเป็นสุนัขของฉันไหมผมยินดีการได้เป็นสุนัขของตระกูลลีดีกว่าเป็นมนุษย์เสียอีกดีถ้าอย่างนั้นแกก็เป็นของฉันซะเจ้ากำลังทำอะไรอยู่ปล่อยข้าเดี๋ยวนี้แกกล้าคริตองหรือฉันจะบอกแกนะไม่มีใครที่นี่สามารถช่วยแกได้ในยุนเช่นทั้งหมดไม่ในโลกทั้งใบตระกูลลีของฉันยิ่งใหญ่ที่สุดท่านแม่ทัพติงอยู่ที่หยุนเฉิงนี่เองท่านแม่ทัพติงจะพดุงความยุติธรรมผู้หญิงคนนั้นจะช่วยแกได้หรือน่าจะมาช่วยแกได้อย่างไรคุณชายลีใครกันแน่ไปให้พ้นสิถ้าเป็นแกนี้เองไอ้หนูไอ้สาวเร็วอย่างแกแอบเข้ามาที่นี่ได้อย่างไรแน่นอนข้าเดินเข้ามาเองแต่แกไอ้สุนัขตัวนี้คงจะคลานเข้ามาใช่ไหมติงหงซิ่วเป็นภรรยาของข้าแล้วหากเจ้ากล้าปล่อยข่าวลือเกี่ยวกับนางเจ้ากำลังหาที่ตายรปภ.มานี่เดี๋ยวนี้คุณชายลีมีคำสั่งอะไรหรือครับฉันเป็นผู้ชายบัตรดำระดับสูงสุดของออฟเซนเฮลให้เด็กสาวเลวคนนั้นทำให้ประสบการณ์ของฉันเสียฉันต้องการให้เขาทุกโยนออกไปทันทีท่านครับคุณชายลีเป็นผู้ชายบัตรดำระดับสูงสุดของสิงหายออฟเซนเฮลของเราตามกฎของออฟเซนเฮลลูกค้าคือพระเจ้า
คำขอของคุณชายหลีเราต้องเคารพดังนั้นโปรดออกจากที่นี่ไปเย่เฟินแกอยากจะสู้หรือสู้ได้แล้วมันจะทำอะไรเมื่อแกออกไปข้างนอกมันเกี่ยวกับเส้นสายทั้งนั้นมันเกี่ยวกับอำนาจแม้ว่าแกจะเป็นนักสู้ที่เก่งกาจแกก็ยังต้องหลบหนีไปและออกไปที่นี่เป็นที่สำหรับคนรวยมาเล่นไม่ใช่สำหรับเด็กอย่างแกที่จะเข้ามาได้ทำใจชอบโปรดออกไปเดี๋ยวนี้ถ้าคุณชายลีไม่พอใจการประมูลในวันนี้ก็จะถูกเลื่อนออกไป ดูนี่สิ ข้าก็มีบัตรดำสูงสุดข้าสงสัยว่ามันจะช่วยอีเฟิงได้หรือไม่ ท่านแม่ทัพติงมาถึงแล้ว ตระกูลทิงเป็นตระกูลที่ทรงอิทธิพลในยุนเฉินเมื่อซิงไห่อกเช่าเข้ามาตั้งรกรากในยุนเฉินพวกเขาได้มอบบัตรดำระดับสูงสุดเป็นพิเศษบัตรอลังการอย่างยิ่งซึ่งเป็นสัญลักษณ์ของสถานะรับทุกท่านในพลทิงใช้เพื่อปกป้องเย่เฟิง ท่านแม่ทัพติงเป็นวีรสตรีในหมู่สตรีอีเฟิงเป็นเพียงคนธรรมดา คนธรรมดา ก่อนการหย่าร้าง การปกป้องสามีที่ไร้ประโยชน์ ก็เพื่อป้องกันไม่ให้ตระกูลติงต้องเสียหน้า เรื่องนี้ฉันยังต้องขอคำสั่งจากเจ้านายไม่จำเป็นแค่ปล่อยให้เขาอยู่ท่านนายพลติงฉันจะให้ความโปรดปรานนี้แก่ท่านก็แค่ไอ้ขยะอย่างเย่เฟิงท่านปกป้องเขาได้ชั่วคราวแต่ท่านปกป้องเขาไปตลอดไม่ได้หรอการกระทำเช่นนี้จะยิ่งทำให้ริษาเลวคนดีทุกคนอุ่นใจมากขึ้นไปอีก ขอบคุณคุณชายหลี ฉันจะจัดการกับแกทีหลังผมจะประมูลให้คุณเองผมประมูล5 ล้านใครเสนอราคาสูงขนาดนี้สำหรับแจกันใบนี้ นั่นคือคุณชายไปจากวงการอสังหาริมทรัพย์ คุณชายไปรวยจริง ผมกำลังใช้เงินเพื่อซื้อรอยยิ้มของหญิงงาม ๆ สุภาพบุรุษท่านนี้ เสนอราคา5 ล้าน 5 ล้านครั้งที่ 1 5 ล้านครั้งที่ 2 5 ล้าน 10 ล้าน10 ล้านหรือราคาเริ่มต้นแค่1 ล้านเท่านั้นมันเพิ่มขึ้น10 เท่า สมกับที่เป็น1 ใน 4ตระกูลใหญ่แห่งเมืองหลวง แค่การเสนอราคาแบบไม่ตั้งใจ ก็ทำให้เรารู้สึกได้ถึงช่องว่างระหว่างเรากับพวกเขา ทำไมคุณชายลีถึงสนใจแจกันใบนี้ด้วยเดี๋ยวเราก็ตามเราต้องให้เกียรติคุณชายลีไม่ต้องห่วงแจกันใบต่อไปผมจะประมูลให้คุณแน่นอน คุณชายลีต้องการแจ้กันใบนี้ ต่อให้เจ้าพยายามแย่งไปก็ไม่ได้ คุณชายไปการที่ท่านมีความตั้งใจเช่นนี้ข้าก็ซาบซึ้งใจมากแล้ว คุณชายลีเสนอราคา10 ล้าน 10 ล้านครั้งที่ 1 10 ล้านครั้งที่ 2 10 ล้านครั้งที่ 3สำเร็จ 1,000 ล้าน อะไรนะ อะไรนะ 1,000 ล้าน 1,000 ล้านแค่แจกันสมัยยุคเจิงใบเดียวทุกประมูลไป1,000 ล้าน น่าประหลาดใจราคาประมูลสูงกว่าของคุณชายลี นี่คือคุณชายของใคร คุณชายจากตระกูลไหนกันเขาไม่ใช่คุณชายเลยสักนิดเขาไม่ใช่แค่ผู้อำนวยการโรงพยาบาลจิตเวชหรอกหรือพูดง่ายๆเขาก็แค่คนบ้าคนหนึ่งเขาจะมีเงินได้อย่างไรกันเย่ฟังคนนี้เป็นนักลงทุนมืออาชีพเชี่ยวชาญในการหลอกลวงและขโมยทุกรูปแบบสร้างภาพจำปลอมไรยังไงอย่างนั้นหรือแต่นี่ไม่ใช่ร้านสะดวกซื้อในหมู่บ้านไม่ได้รับอนุญาตเด็ดขาดให้ซื้อเชื่อหากคุณประมูลสินค้าได้แต่ไม่สามารถชำระเงินได้คุณจะถูกขึ้นบัญชีดำของพ่อค้าทั่วโลก ใช่ โรงประมูลของเรา ร่วมมือกับบริษัทการค้าทั่วโลก หากท่านไม่สามารถนำเงินมาได้ ท่านก็จะขยับตัวไม่ได้แม้แต่นิ้วเดียว คุณชายอี ท่านแน่ใจนะว่าจะไม่ถอนการประมูล 1,000 ล้าน ข้าจะไม่พูดซ้ำเป็นครั้งที่ 2 1,000 ล้านได้ถูกโอนเข้าบัตรแล้ว 1,000 ล้าน ขายแล้ว ขอแสดงความยินดีด้วยคุณชายอี ที่ได้แจกันเคลือบผ้าสีสมัยราชวงศ์ชิงรัชสมัยหยงเจิ้งไป เป็นไปไม่ได้เย่เฟิงจะมีเงินมากมายขนาดนี้ได้อย่างไร แย่เฟิงไม่มีเงิน แต่ท่านแม่ทัพติงมีเงิน เป็นอย่างนี้นี่เองเย่เฟิงแต่งเข้าตระกูลท่านนายพลทิงและเขามีกินอย่างไรอย่างอายเขาให้ท่านนายพลทิงจ่ายบินให้เขาเป็นความอัปยศของลูกผู้ชายจริงๆรายการประมูลถัดไปผมก็จะประมูล1,000 ล้านเช่นกันมาดูกันว่าคุณจะกล้าไหมที่จะแข่งกับผมต่อไป เช่นนั้นข้าก็จะเพิ่มราคาด้วย ของประมูลชิ้นต่อไป ข้าขอประมูล 2,000 ล้าน อีเฟิง คุณอี้ ท่านแน่ใจนะว่าจะเพิ่มราคาประมูลโดยตรง เป็น 2,000 ล้าน ถูกต้อง สินค้าประมูลชิ้นที่ 2 จี้หยกแกะสลักลายโบตันสีคราม คุณอี้เสนอราคา 2,000 ล้าน มีท่านใดต้องการเพิ่มราคาประมูลอีกหรือไม่ 2,000 ล้านครั้งที่ 3,000 ล้าน 1 คุณชายลีเสนอราคา 3,000 ล้าน 3,000 ล้านครั้งที่ 1 3,000 ล้านครั้งที่ 2 3,000 ล้าน 5,000 ล้าน
เขาถึงกับกล้าที่จะตามและแข่งขันกับคุณชายหลีเพื่อแย่งชิงของชิ้นนี้ เขาเบื่อชีวิตแล้วหรือไง เย่เฟิงมีท่านในคนทิ้งหรูหลังดังนั้นเขาจะไม่ควรคูลีเป็นธรรมดาเพียงแต่ครั้งนี้เขาเสียแนวลูกผู้ชายไปโดยสิ้นเชิงแจ้งเงินของท่านในคนทิ้งเพื่อจะชูเกียรติของตัวเองระยะจริงๆ10,000 ล้าน คุณชายหลีเสนอราคา10,000 ล้าน คุณชายอีท่านยังต้องการเพิ่มราคาประมูลอีกหรือไม่ เพิ่ม เย่เฟิงคุณกล้าที่จะแข่งกับผมหรือคุณเชื่อไหมว่าผมจะไม่หาคุณมาเอาลงศพมาให้คุณ 20,000 ล้าน คุณแน่ใจนะว่าจะต่อต้านผมจนถึงที่สุด 30,000 ล้าน 30,000 ล้านเหรอ คุณชายอีเสนอราคา 3,000 ล้าน 30,000 ล้านครั้งที่ 1 30,000 ล้านครั้งที่ 2 30,000 ล้านครั้งที่ 3 ขอแสดงความยินดีด้วยคุณชายอีด้วยราคา 30,000 ล้าน ได้ครอบครองจี้หยกแกะสลักลายโบตันสีคราม ขอเสียงปรบมือให้คุณชายอีด้วยครับ ผมไม่กล้าคิดเลยจริงๆครั้งนี้เย่เฟิงแจ้งเงินของทิ้งผมซิ่วก็ขโมยสินไปโดยสิ้นเชิง เรามาเริ่มกันเลย การประมูลรอบที่ 3 เดี๋ยวก่อน คุณชายอีเกรงว่าสินค้าประมูลชิ้นนี้ ไม่สามารถมอบให้ท่านได้ เกิดอะไรขึ้น จี้หยกนี้มีปัญหาอะไรหรือ ขออภัยด้วยครับ เนื่องจากบัญชีส่วนตัวของคุณอี้มีเงินไม่เพียงพอ ดังนั้นการประมูลครั้งนี้ จึงเป็นโมฆะตามระเบียบแล้ว จี้หยกแกะสลักลายโบตันสีครามจึงยังไม่ถูกขาย เนื่องจากสถานการณ์พิเศษ ในครั้งนี้ เขาจะไม่ถูกขึ้นบัญชีดำ นั้นไม่พอหรือเป็นไปได้ไหมว่าคนที่ชื่อเย่เฟิงเป็นแค่ซิกระดาษฉันรู้ว่ามันจะต้องเป็นแบบนี้เย่เฟิงคนกระจอกอย่างนายนายจะสามารถดูเด่นขนาดนี้ไม่กล้าเป็นมือระดับสูงได้อย่างไรเงินมากไม่ขนาดนี้ต่อให้ใครตัวนายเขาไม่มีปัญญาจ่ายหรอก ถูกต้องเลย ต้องเป็นท่านแม่ทัพติงแน่ๆ ที่ปฏิเสธการจ่ายเงิน พวกเขาไม่สามารถตามใจเย่เฟิงต่อไปได้อีกแล้ว ชายบำเลอที่น่ารังเกียจและไร้ยางอายคนนี้ เงินไม่พอหรือ เจ้าแน่ใจหรือ เย่เฟิงนายยังไม่เข้าใจอีกหรือติ้งผมซิ่วรวยแต่ไม่ว่าจะอย่างไรเธอก็ยังเป็นคนของตระกูลติงตระกูลติงไม่พอใจอย่างมากกับการกระทำในปัจจุบันของเธอนั่นเป็นเหตุผลที่พวกเขาอายัดบัญชีของเธอ เจ้าเป็นคนแจ้งท่านผู้เท่าใช่หรือไม่ คนระดับผมจะไปเปิดเผยข้อมูลได้อย่างไรผมแค่ให้ตระกูลติงรู้ว่าคุณติงผมซิ่วไร้ยางอายที่สุดที่จริงแล้วใช้ทรัพย์สินของตระกูลติงเพื่อประจบประแจงคนไร้ประโยชน์ เจ้าไม่จำเป็นต้องเข้ามาแทรกแซงข้าทำเอง อี้เฟิง เหตุการณ์นี้ก็เป็นบทเรียนสำหรับเจ้าด้วย หยุดพยายามแข่งขันและต่อสู้ด้วยความก้าวร้าวเสียทีอำนาจของ4 ตระกูลใหญ่แห่งเมืองหลวงแข็งแกร่งกว่า ที่เจ้าหรือข้าจะจินตนาการได้ สีตระกูลใหญ่หรือ มด4 ตัว ไร้สาระ เงินของเจ้า ข้าจะให้เจ้า เขายังพยายามจะกลายเป็นมนุษย์อย่างหลงผิด แค่แหวนที่ชำรุดดวงหนึ่ง มีค่าแค่รีสอร์ทฤดูร้อน1 แห่ง ที่พำนักของข้า มีค่าเท่ากับรีสอร์ทฤดูร้อน10 แห่ง ไม่ ข้าไม่แลกกับรีสอร์ทฤดูร้อน10 แห่งหรอก นั่นมันที่ทักแบบไหนกัน นี่คือกุญแจเครือหาจินซิ่ว อีเฟิงกำลังพูดถึงคริหาจินซิวใช่หรือไม่คริหาจินซิวสืบทอดมานับพันปี มูลค่าของมันเทียบเท่ากับพระราชวังหลวง เป็นไปไม่ได้เย่ฟันคนนี้จะมีความเกี่ยวข้องกับคฤหาสน์จินซิวได้อย่างไรนั่นคือสถานที่ที่ทรงเทพยุทธผู้ยำรู้ฟ้าพำนักอยู่เขาเป็นแค่ผู้ชายที่ถูกเลี้ยงดู The How to film cook was when they am right. translated หากท่านต้องการแลกคริหาจินซิว and กับมัน narrated by M Media. ไม่ต้องพูดถึงหัวใจแห่งมหาสมุทรแม้แต่ลงประมูลสตาร์เว็บเอง นายของเรา ก็ยินดีที่จะมอบให้ คุณกำลังพูดเรื่องไร้สาระอะไรอยู่เขาจะมีคุณสมบัติได้อย่างไรที่จะซื้อหรือขายจินซิวแมนเนอร์กุญแจหักอันหนึ่งมันที่สุดอะไรได้แค่มาโฟบานคุณเคยเห็นมาโฟบานที่สามารถซื้อหรือขายทรัพย์สินของครอบครัวได้ไหม อี้เฟิงหยุดทำอะไรบุ่มบามได้แล้ว เทพยุทธผู้ศักดิ์สิทธิ์เชื่อใจคุณ ให้คุณดูแลฉันที่คฤหาสน์แต่คุณกลับเอากุญแจไปประมูล ทรัพย์สินของเทพยุทธผู้ศักดิ์สิทธิ์คุณมีสิทธิ์อะไรมาแตะต้องมัน พวกเจ้าทุกคนไปตรวจสอบดูได้เลย ว่าเจ้าของคฤหาสน์จินซิ่วแท้จริงแล้วคือใคร เราพบแล้ว จินซิวแมนเนอร์เป็นของใคร ไม่ว่าจะเป็นของใครก็ตาม มันจะต้องไม่ใช่ของเด็กหนุ่มยากจนไร้ชื่อเสียงคนนั้นของอีเฟิงกรรมสิทธิ์ของคริหาจินซิวเป็นของท่านแม่ทัพเหลิงเทพสงครามหน้าเย็น เป็นเทพสงครามเย็นจริงๆมีเพียงเทพสงครามเย็นเท่านั้นที่มีคุณสมบัติที่จะครอบครองที่พักหรือระดับสูงสุดเช่นนี้เยอะฟันคนนี้เสียแซงจริงๆครั้งนี้เขาเจอคงแข่งเขาแล้วเขายันพลาเอาทรัพย์สินของเทพสงครามหน้าเย็นมาประกาศขายเขาคงจะตายอย่างอนาถในไม่ช้าเยอะฟันข้าคิดว่าคฤหาสน์จินซิวแห่งนี้เป็นของเจ้า
ไม่คิดเลยว่ามันจะเป็นของเทพสงครามหน้าเย็นเจ้ากล้าได้ยังไงทรัพย์สินของเทพสงครามแล้วเจ้ายังกล้าที่จะยึดมันอีกหรือ โง่เขลาการที่ข้าต้องการคฤหาสน์จินซิ่วของเขา ถือเป็นเกียรติของเขา ข้าไม่เคยได้ยินเรื่องตลกที่ไร้สาระเช่นนี้มาก่อนเทพสงครามหน้าเย็นคือหัวหน้ากองสามมหาเทพสงครามแห่งตาเซียเจ้ากำลังใช้ชื่อของเขาเพื่อกระทำการอัตภายเป็นการส่วนตัวเจ้าคงเบิดชีวิตลาสินะทหารยามรีบโยนเจ้าคนโง่ที่ประมาณค่าตัวเองสูงเกินไปคนนี้ออกไปจากที่นี่ซะหยุดเป็นเส้นนำที่นี่ได้แล้ว เดี๋ยว เทพสงครามหน้าเย็นได้มอบอำนาจให้อีเฟิงเพื่อจำนองคฤหาสน์จินซิ่วมูลค่าประเมินของมันสามารถสูงถึง3 ล้านล้าน อะไรนะเทพสงครามหน้าเย็นจะถ่ายคฤหาสน์จินซิ่วเป็นหลักประกันได้อย่างไรใครในยุนเฉินทั้งหมดจะไม่รู้ว่าสถานที่นั้นคือที่พำนักของเทพยุทธผู้หยันรูฟ้าผู้สูงส่งจะขายได้เพียงถ้าคุณพูดได้อย่างไรใช่แล้วใครบ้างจะไม่รู้ว่าเทพสงครามหน้าเย็นคือผู้ใต้บังคับบัญชาที่ทักดีที่สุดของเทพยุทธกลยุทธ์เทพสงครามหน้าเย็นจะสามารถประมูลคฤหาสน์จินซิ่วได้อย่างไรนี้จะไม่เป็นการไม่เคารพเทพยุทธกลยุทธ์หรือ ข้าได้ยินข่าวลือมาว่า อีเฟิงเป็นศิษย์ของเทพยุทธกลยุทธสวรรค์เป็นไปได้ไหมว่าเทพสงครามหน้าเย็นกำลังทำสิ่งนี้เพื่อเอาใจศิษย์ของเทพยุทธกลยุทธสวรรค์ ข่าวลือไร้สาระเทพยุทธผู้หยันรูฟ้าเป็นบุคคลประเภทไหนกันเขาไม่เคยรับสิทธิ์อย่างเปิดเผยสิทธิที่ว่านั้นเป็นเพียงสิ่งที่บางคนเขาขึ้นมาเพื่อยกระดับฐานะของตนเองเท่านั้นถูกต้องเลยตอนนี้ข้ารู้แล้วว่าเกิดอะไรขึ้นเย่เฟินเจ้าคิดว่าในเมื่อเทพยุทธกลยุทธ์หายตัวไปนานแล้วเจ้าก็สามารถใช้ชื่อของเขาเพื่อหลอกลวงและช่อโกงได้งั้นหรือไอ้หนูเจ้ากล้ามาแต่ความหวังดีของเจ้าจะนำมาซึ่งหายนะครั้งเดียวเท่านั้นเจ้าอาจจะคิดว่าเจ้าเป็นนักแสดงที่ยอดเยี่ยมเมื่อพิจารณาจากสถานการณ์ปัจจุบันแล้วดูเหมือนว่าเจ้าจะได้รับผลประโยชน์มาไม่น้อยเลยใช่ไหมแต่เล็กๆเล็กๆน้อยๆของเจ้าพวกนั้นทำได้แค่หลอกลวงผู้คนในสถานที่ยืนยันเท่านั้นผู้บ้านนอกคบหน้าจากชนบทคุณชายลีพูดถูกการที่เทพสงครามหน้าเย็นจำนองคฤหาสน์จินซิ่วไม่เกี่ยวข้องกับเจ้าเลยแม้แต่น้อยเพราะแหวนหัวใจแห่งมหาสมุทรในคืนนี้ถูกประมูลโดยเทพสงครามหน้าเย็นในนามของเทพยุทธกลยุทธ์เป็นเทพยุทธกลยุทธ์ที่ต้องการแหวนวงนี้และการประมูลแหวนวงนี้ของข้าในวันนี้ก็เป็นเพียงการสร้างบรรยากาศเท่านั้น ถ้าอย่างนั้นเทพยุทธผู้ศักดิ์สิทธิ์จะมาคืนนี้ไหม ปิงฮงซิวเจ้าเป็นภรรยาของเย่เฟิงย้อนกลับไปตอนนั้นเพื่อช่วยเจ้าเขาไม่แม้แต่จะสนใจชีวิตของตัวเองทำไมเจ้าถึงเป็นห่วงเทพยุทธกล หงซิ่วเจ้าหลงเสน่ห์เขาหรือ ในฐานะผู้ที่อยู่ใต้บังคับบัญชาของเทพยุทธผู้ศักดิ์สิทธิ์หรือเป็นเพียงเพราะบารมีของเทพยุทธผู้ศักดิ์สิทธิ์ มันต่างกันตรงไหน ฉันถามคุณหน่อยในต้าเซียทั้งหมดนี้ ใครบ้างที่ไม่ชื่นชม บารมีของเทพยุทธผู้ศักดิ์สิทธิ์ ยิ่งกว่านั้นท่านยังช่วยชีวิตฉันไว้หลายครั้ง ความรู้สึกของท่านที่มีต่อฉันอาจจะแตกต่างออกไป เพื่อรักษาความบริสุทธิ์ไว้ให้ท่าน ฉันยินดีอย่างยิ่ง ดังนั้นเจ้าจึงรีบร้อนที่จะหย่ากับข้าเพราะเจ้าต้องการเป็นภรรยาผู้สูงศักดิ์ของเทพยุทธผู้ศักดิ์สิทธิ์ แล้วถ้าฉันเป็นล่ะ ถ้าฉันได้เป็นภรรยาของเทพยุทธผู้ศักดิ์สิทธิ์ ไม่เพียงแค่ฉัน แต่ตระกูลของเราทั้งหมด ก็จะกลายเป็นตระกูลขุนนางที่โดดเด่นที่สุด ยืนอยู่เหนือทุกคนในหยุนเฉิง ข้าเข้าใจแล้ว ถ้าอย่างนั้นเราก็หย่ากันเถอะข้าขออวยพรให้ท่านแม่ทัพติ่งประสบความสำเร็จในสิ่งที่ปรารถนา และได้ปีนกิ่งไม้สูง เทพยุทธผู้ศักดิ์สิทธิ์เป็นบุคคล ผู้สูงส่งถึงเพียงไหนกัน ยี่เฟิงคุณได้ยืม บารมีของท่านไปหลอกลวงผู้อื่นซ้ำแล้วซ้ำเล่า วันนี้คุณถึงกับนำกุญแจคฤหาสน์จินซิ่วมาทำให้ท่านเสื่อมเสียเกียรติ ฉันแนะนำให้คุณรีบออกจากหยุนเฉิงโดยเร็ว มิฉะนั้น ผลของการล่วงเกินเทพยุทธผู้ศักดิ์สิทธิ์เป็นสิ่งที่คุณไม่อาจรับไหว ฉันไม่ได้ทำอะไรผิด แหวนที่เทพยุทธผู้ศักดิ์สิทธิ์แลกกับคฤหาสน์จินซิ่วและประมูลได้สำเร็จ มีแนวโน้มสูงมากว่าจะตั้งใจมอบให้ฉันไม่อาจทำให้ท่านผิดหวังได้ ส่วนยี่เฟิงนั้น โชคของเขาแย่เกินไปจริงๆ ถ้าคู่แข่งของเขาไม่ใช่เทพยุทธผู้ศักดิ์สิทธิ์บางทีฉันอาจจะให้ความสนใจเขามากขึ้นเพราะการดูแลเอาใจใส่อย่างพิถีพิถันของเขาที่มีต่อฉันแต่ตอนนี้เขากับฉันก็แยกจากกันราวฟ้ากับดินในที่สุดถูกกำหนดให้ต้องแยกจากกันแม้จะมีความผูกพันที่งานประมูลคำพูดของนายพลติงบ่งบอกว่านายพลติงกำลังเตะบริยมอยากกับเย่เฟิงเมื่อเขาเสียท่านนายพลติงไปผู้นุ่นแรงของเขาเย่เฟิงก็จะเป็นผู้ชายที่แม้แต่จะกินก็ยังไม่มีปัญญา ใช่ผู้ชายอย่างเย่เฟิงไม่คู่ควรแม่แต่จะถือรองเท้าของแม่ทัพติ่งเขาจะคู่ควรกับการเป็นคู่ครองของแม่ทัพติ่งได้อย่างไรฉันแค่ไม่คาดคิดว่าเทพยุทธผู้บัญชาการสวรรค์จะมาจริงๆเพื่อประมูลแหวนเพชรสตาร์ออฟดิโอเชียนเทพยุทธผู้บัญชาการสวรรค์กำลังมองหาผู้แต่งงานอยู่หรือเปล่า คุณดูอะไรบุคคลผู้ยิ่งใหญ่เช่นเทพยุทธผู้ยันรูฟ้าแม้ว่าเขาจะแต่งงานอย่างน้อยก็ต้องเป็นเจ้าหญิงของประเทศเขาจะมาที่ยุนเฉิงของเราได้อย่างไรเพื่อหาภรรยา
คู่ครองของเทพยุทธผู้บัญชาการสวรรค์ช่างเป็นสถานะที่ลุ่งโลดยิ่งนักเธอต้องเป็นอย่างน้อยก็เชื้อพระวงศ์หรือญาติผู้สูงศักดิ์จะเป็นคนจากที่อย่างพวกเราได้อย่างไร ดินแดนแห่งภูเขาที่ยากจนและน้ำที่แห้งแล้งที่เราจะใฝ่ฝันถึงได้ อย่าเพิ่งพูดคุณเห็นรถคันนั้นที่อยู่ใกล้ๆไหมคันที่มีเลข8ทั้งหมดบนป้ายทะเบียนนะ ใช่ฉันเห็นแล้ว รถคันนั้นเป็นของประธานโดประมูลคนนั้นคือหัวหน้าผู้ดูแลโรงประมูลคน The ที่พวก film เขา was กำลังรออยู่จะต้องเป็น translated เทพยุทธผู้บัญชาการสวรรค์ and made by M ใช่ Media. แล้วเทพยุทธผู้ยังรูฟ้าจะต้องปรากฏตัวในวันนี้อย่างแน่นอนถ้าเราได้เห็นเทพยุทธผู้ยังรูฟ้าแม้จะเป็นเพียงแผ่นหลังของเขานั่นก็จะเป็นเกียรติอย่างหาที่เปรียบไม่ได้คุณเห็นเขาไหมคนนั้นคือประธานโรงประมูลเยลเทียนหัวโรงประมูลของเขากระจายอยู่ทั่วโลกนอกจากการเป็นนักธุรกิจแล้วเขายังเป็นผู้ขายข้อมูลลับรายใหญ่ที่สุดของตาเซียผู้ขายข้อมูลลับการที่ใครบางคนทำให้เขาต้องมาด้วยตัวเองมาที่ยืนเฉินเพื่อต้อนรับพวกเขาจะต้องเป็นเทพยุทธผู้ยังรู้ไฟอย่างแน่นอน จริง ๆด้วย จะเป็นเขาได้อย่างไร เย่เฟิง จะเป็นเย่เฟิงได้อย่างไร ฉันไม่ได้ตาฝาดไปมันเป็นเย่เฟิงจริง ๆ เขาขึ้นไปนั่งในรถของประธานลงประมูล เขาจะเป็นเทพยุทธผู้บัญชาการสวรรค์ได้หรือ ถ้าเย่เฟิงเป็นเทพยุทธผู้ยังรู้ฟ้านั้นฉันก็เป็นเด็กเสียห้องเต้แล้วดูเหมือนฉันจะคิดมากไปเองเทพยุทธผู้ยังรู้ฟ้าไม่ได้มาเลยในวันนี้เหตุผลที่เย่เฟิงได้รับการต้อนรับเป็นเท่าครั้งนี้เขาใช้ชีวิตอย่างฟุ่มเฟือยเกินไปโดยอาศัยผู้อื่นเขาบังเอิญใช้บัตรของนายพลติงจนเต็มวงเงินเขาใช้จ่ายมากเกินไป ต้องเป็นอย่างนั้นแน่ ๆ เย่เฟิงจะคู่ควรได้อย่างไร ที่จะเกี่ยวข้องกับเทพยุทธผู้บัญชาการสวรรค์เขาเป็นแค่ผู้ชายที่ถูกเลี้ยงดู เป็นแค่ผู้ชายที่ก่อผู้หญิงกิน เอาละพอพูดเรื่องนั้นก่อนฉันประมูลได้ของดีๆให้คุณหลายชิ้นเลยคราวนี้พรุ่งนี้ฉันจะไปที่บ้านของคุณเองเพื่อนำของไปส่งให้คุณและขอโทษคุณพ่อของคุณด้วย คุณชายไปท่านช่างคิดถึงผู้อื่นจริง เอาละฉันจะไปเอารถฉันที่ทางออกนะ ๆ ตกลง นี่มันไม่ใช่ต้องแม่งของเราประมูลเด้อใครทิ้งของที่ประมูลได้ลงพื้นอะไรนะหัวใจแหกมาสมุดมูลค่า3,000,000 ล้าน ท่านเทพยุทธการที่ท่านเมตตาในวันนี้ที่ให้เกียรติมายังเราประมูลของข้านำมาซึ่งเกียรติยศอนาใดเปรียบมิได้แก่สถานประกอบการอันต่ำต้อยของเราอย่างแท้จริงเกียรติยศอันสูงสุดนี้ก็เพียงพอสำหรับเราไปตลอดชีวิตแล้วเราจะยังต้องการเงินของท่านอีกทำไมเงินที่ได้จากการประมูลของท่านเราจะคืนให้ท่านทั้งหมดส่วนคฤหาสน์จินซิ่วเราก็ไม่ต้องการแม้แต่ตารางนิ้วเดียวสิ่งเหล่านี้ล้วนเป็นของขวัญต้อนรับสำหรับท่าน ไม่จำเป็น ที่นี่มีเงินหลายแสนล้าน เอาไปสิ เงินที่โอนมาจากบัญชีของติงหงซิ่วคืนไป ข้าจะปฏิบัติตามบัญชาศักดิ์สิทธิ์ของท่านเทพยุทธ ติงหงซิ่วความสัมพันธ์ระหว่างเจ้ากับข้าขาดสะบั้นลงอย่างสิ้นเชิงแล้วข้าไม่ติดค้างอะไรเจ้าอีกแล้ว เงินที่ฉันใช้ไปในการประมูลเมื่อวานนี้ ตอนนี้ถูกคืนมาทั้งหมดแล้ว เข้าบัญชีของฉัน บัญชีที่ถูกอายัดก็ถูกปลดอายัดแล้วเช่นกัน ท่านแม่ทัพนี่ต้องเป็น ฝีมือของเทพยุทธกลยุทธสวรรค์เทพยุทธกลยุทธสวรรค์ผู้มีสถานะสูงสุดเช่นนี้ ได้ช่วยเหลือท่านมาหลายครั้งแล้ว บุญคุณในการบ่มเพาะและสนับสนุนนี้ ยากที่จะตอบแทนจริง ๆ ท่านแม่ทัพท่านควรแต่งตัวให้สวยงาม เมื่อท่านพบเทพยุทธกลยุทธสวรรค์ในวันพรุ่งนี้ สารภาพอย่างกล้าจริงๆนั่นคือเยเฟิงเขามีอะไรบ้าง เขาสามารถให้อะไรหรูหราได้บ้าง นอกจากเงินเดือนอันน้อยนิดนั้นแล้ว เขาจะมีประโยชน์อะไร แม่คะพ่อไม่สบาย อย่าไปยั่วโมโหเขาอีกเลย ฉันไม่ได้ยั่วยุเขา เขายังคงนั่งอยู่ที่นั่นและบอกให้แกแต่งงานกับเย่เฟิง เย่เฟิงก็แค่ไอขยะชิ้นหนึ่ง ดูคุณชายไปสิ คุณชายไปใช้เส้นสายที่แข็งแกร่ง และใช้เงินจำนวนมาก เพื่อซื้อแหวนเพชรหัวใจแห่งมหาสมุทร โดยซื้อมาจากท่านเทพยุทธเพื่อมอบให้หลูหลานของเรา เป็นแหวนแต่งงาน ความจริงใจเช่นนี้ เย่เฟิงจะมีได้หรือ ฟังนะ มีคนกำลังมา ต้องเป็นคุณชายไปแน่ๆ ไป เย่เฟิงแกไอ้ขยะ แกกล้าดียังไงถึงมาที่ตระกูลสุย ไม่ใช่เรื่องของเจ้า ข้ามาดูอาการของท่านอาสุย หลานชายอีท่านอาสไปดีแล้วขอบคุณสำหรับความเป็นห่วงมานั่งลง แม่คะ แม่กำลังพูดถึงการประมูลเมื่อวานนี้ใช่ไหมที่ท่านเทพยุทธผู้บัญชาการสวรรค์ใช้เคหะจินซิวเป็นหลักประกันเพื่อประมูลแหวนเพชรหาทอปดิโอเชียน ข้าโยนแหวนวงนั้นทิ้งไปนานแล้ว เกิดอะไรขึ้นตอนนี้ ใช่ ก็คนนั้นแหละ แหวนของท่านเทพยุทธผู้บัญชาการสวรรค์ไปซั่วไห่
ได้มาด้วยเส้นสาย นั่นคือท่านเทพยุทธผู้บัญชาการสวรรค์ผู้ดำรงอยู่สูงสุดเหนือผู้คนนับหมื่นเมื่อเทียบกับแม่ทัพและผู้บัญชาการคนอื่นๆในกองทัพเขายิ่งสูงส่งกว่าเขาทำได้อย่างไรรากฐานของตระกูลไปเป็นสิ่งที่เราไม่สามารถจินตนาการได้ลึกซึ้งขนาดนั้นเมื่อคุณชายไปมาถึงในภายหลังให้เขาอธิบายให้แกฟังคุณชายไปมาแล้วเร็วเข้านั่งสิเร็วเข้ามานั่งสิ บรูลันฉันให้สิ่งนี้กับคุณเยฟเฟินทำไมคุณถึงมาอยู่ที่นี่ แหวนวงนี้ เจ้าได้มันมาด้วยเส้นสาย ใช่แล้วแหวนวงนี้คือวงที่คุณพยายามอย่างหนักเมื่อวานนี้หัวใจแห่งมหาสมุทรที่คุณไม่สามารถครอบครองได้แต่ในวันนี้มันอยู่ในมือของฉันวันนี้ฉันจะใช้สิ่งนี้แหวนเพชรมูลค่า$3,000,000เพื่อขอผู้หญิงที่ฉันรักแต่งงานบรูลันวันนี้ฉันมาที่นี่เพื่อขอคุณแต่งงานกับฉันนะ นี่เป็นของจริงหรือแหวนเพศหาท็อปดิโอเชียนแหวนล้ำค่าขนาดนี้คุณได้มันมาได้อย่างไร เขาคงเก็บมันได้จากพื้น เยฟเฟินแกมาไหนกันยะฉันรู้ว่าแกเคยจะกรุณาเก็บภาพบิดาของแกไปซะและอย่ามาปรากฏตัวต่อหน้าฉันอีก ข้ากำลังพูดอะไรอยู่ เจ้ารู้ดีอยู่แล้ว เยฟเฟินแกกำลังจะบอกว่าฉันเก็บแหวนเพชรมูลค่า$3,000,000จากผู้ในเรือถ้ามันมีโชคดีขนาดนั้นจริงๆฉันจะมานั่งบริหารบริษัททำไมฉันก็แค่เดินออกไปข้างนอกทุกวันแล้วก็เก็บเงินไปเรื่อยๆไม่ใช่หรือ อีเฟิงเจ้ามันไร้ประโยชน์และสายตาสั้นข้าให้อภัยเจ้าได้ในเรื่องนั้นแต่สิ่งที่เจ้าทำไม่สำเร็จเจ้าจะไปคิดได้อย่างไรว่าคุณชายไปจะทำไม่สำเร็จหากเจ้าไม่สามารถตระหนักถึงความแตกต่างระหว่างเจ้ากับคุณชายไปได้เจ้าก็จะกลายเป็นคนธรรมดาไปตลอดชีวิตถูกต้องนี่เป็นเรื่องของชนชั้นสูงแกจะเข้าใจอะไรอีเฟิงของที่เจ้าประมูลไปนั้นท่านแม่ทัพติงเป็นคนจ่ายเงินให้เจ้าหากเจ้ามีความสามารถก็จงใช้เงินของเจ้าเองซื้อของให้สตรีผู้นั้นบางทีตอนนั้นนางอาจจะยังสงสารเจ้าและคงไม่ทิ้งขว้างเจ้าอย่างกับสลัดเห็บมาทิ้ง สุยรู้หลาน เจ้าช่างไร้เดียงสาจริงๆ ซื่อบื้อ และหน้าขันสิ้นดี หลานชายอีสู้ให้ครั้งนี้ได้ทุ่มเทหัวใจให้กับเรื่องนี้จริงๆเขาใช้ทรัพย์สมบัติครึ่งหนึ่งของตระกูลเพื่อซื้อแหวนให้ลูกสาวของข้าแม้วันนั้นจะถูกใช้ไปในทางที่ไม่เหมาะสมนักแต่เจตนาของเขาก็บริสุทธิ์ใจข้าไม่มีทางเลือกนอกจากต้องให้รู้หลานแต่งงานกับสู้ให้การบอกให้ลูกสาวของข้ามีความสุขเป็นเรื่องธรรมชาติข้าหวังว่าท่านอาจจะเข้าใจข้า ข้าเข้าใจแล้ว ข้าต้องเตือนเจ้าด้วยว่า ไปสู้หายเป็นคนเจ้าเล่ห์มาก และมีเจตนาร้าย ท่านอาสุย ท่านต้องระมัดระวังให้มาก อีเฟิงเจ้ามันไร้ประโยชน์และวิธีที่เจ้าเย่อเย้ยผู้อื่นมันช่างหน้าหัวเราะสิ้นดีข้าไม่อยากเห็นหน้าเจ้าอีกและข้าขอร้องเจ้าเลิกใช้ข้ออ้างในการรักษาอาการป่วยของบิดาข้าการเจ็บป่วยเพื่อเข้าหาข้าอีก เข้าหาเจ้าหรือ ทำไมข้าต้องเข้าหาเจ้าด้วย ได้ ข้าจะไป แต่หลังจากพรุ่งนี้ สุยรู้หลาน ข้าหวังว่าเจ้าจะไม่คุกเข่าอ้อนวอนข้า ทำไมแกไม่บอกเราว่าแกมีอะไรบ้าง แล้วให้เราคุกเขาอ้อนวอนแกเหรอ แกควรรีบกลับบ้านไปชีแล้วดูสภาพอันน่าสมเพชของแกซะ เยฟเฟินการที่ผู้ชายคนหนึ่งไม่มีความสามารถก็ไม่ใช่เรื่องแย่อะไรแต่การที่ไม่มีความสามารถแล้วยังไปเย่อเย้ยคนอื่นนั่นแหละคือความภาคภูมิใจในตัวเองที่ทำซ้ำจริงๆฉันเกรงว่าแกจะต้องใช้ชีวิตทั้งชีวิตอยู่ในชนชั้นต่ำสุดของสังคมดิ้นรนเพื่อเอาชีวิตรอดพรุ่งนี้คุณพ่อของคุณชายลีกำลังจะจัดงานเลี้ยงที่กำลังจะเริ่มขึ้นแกไปทำให้คุณชายลีขุ่นเคืองถ้าแกไม่อยากตายอย่างนั้นก็จงไปให้ไกลที่สุดเท่าที่จะทำได้ คนไร้ยังอาย เสแสร้งจริง ดูท่าทางของเขา อีเฟิงเจ้า คนโง่ที่มั่นใจในตัวเองเกินไป คุณชายไปแนะนำเขาด้วยความหวังดี แต่เขากลับไม่รู้ว่าอะไรดีสำหรับตัวเอง คุณชายไป เราอย่าไปสนใจเขาเลย แหวนอล้ำค่าวงนี้ ท่านได้มันมาได้อย่างไรกัน คุณก็เห็นโนวันนี้แล้วนี่ยาวที่นวามาด้วยตัวเองแต่ก็ยังไม่สามารถพบเทพยุทธผู้บัญชาการสวรรค์ได้เลยสถานะของเทพยุทธผู้บัญชาการสวรรค์เป็นสิ่งที่เราทำได้แค่แง่นมอ ถ้าอย่างนั้นแหวนวงนี้ แหวนวงนี้ ดังนั้นพรุ่งนี้เราก็จะได้เห็นพระพักตร์อันสง่างามของเทพยุทธผู้บัญชาการสวรรค์ฉันสงสัยว่าเราจะมีวาสนา ที่จะได้เข้าร่วม งานเลี้ยงอันยิ่งใหญ่ที่จัดโดยท่านเทพยุทธหรือไม่ ดูสิ นี่แหละคือหน้าตาของลูกเขยที่คู่ควร เมื่อเทียบกับแกเยเฟิง มันช่างแตกต่างกันราวฟ้ากับเหว คนหนึ่งคือมังกรแท้แห่งเก้าสวรรค์ ในขณะที่อีกคนเป็นแค่ปลาซิวปลาสร้อยในโขนตม ใช่แล้วเดิมทีด้วยอิทธิพลของตระกูลไปของฉันการได้บัตรเชิญ4 ใบคงไม่ใช่ปัญหาแต่ตอนนี้ทรัพย์สินครึ่งหนึ่งของบริษัทไปถูกแลกมาเพียงเพื่อรอยยิ้มของลูกหลานตอนนี้เกรงว่าอิทธิพลของเราจะไม่เพียงพอ นี่ ตอนนี้เราทุกคนเป็นครอบครัวเดียวกันแล้วนับจากนี้เป็นตระกูลสวยของเราและบริษัทของตระกูลไปของเจ้าจะถือเป็นบริษัทเดียวกันด้วยความแข็งแกร่งที่ร่วมกันของสองตระกูลของเราคำเชิญสิฉบับก็เกินพอแล้ว ใช่แล้ว ขอบคุณครับท่านพ่อตาท่านเทพผู้ทรงเกียรติอาการป่วยของท่านกำลังสุดหนักขึ้นเรื่อยๆท่านต้องรีบมีเพศสัมพันธ์กับหญิงสาวหญิงบริสุทธิ์ติ้งฮงซิวและสุยรุหลานคนนี้ท่านชอบคนไหนมากกว่ากันติ้งฮงซิวประกาศหย่ากับท่านเทพผู้ทรงเกียรติสุยรุหลานประกาศว่าจะแต่งงานกับไปสู้ไฮในวันมะรืนนี้ผู้หญิง2 คนนี้
คนหนึ่งโลภในความฟุ่มเฟือยทำตัวเหมือนคนไร้สาระอีกคนหนึ่งถือตัวว่าสมสมดูถูกผู้อื่นทั้งสองคนห่างไกลจากท่านเทพผู้ทรงเกียรติมากนักราวฟ้ากับเหวในความเห็นของข้าไม่มีใครคู่ควรกับท่านเทพผู้ทรงเกียรติเลยข้ารู้ว่าพวกนางไม่คู่ควรแต่ร่างกายของพวกนางสามารถช่วยชีวิตท่านเทพผู้ทรงเกียรติได้มิฉะนั้นข้าก็จะจับพวกนางมัดแล้วพามาที่นี่อีก เหลิงเซิงระวังคำพูดของเจ้าด้วย เจ้าควรรักษามารยาทของเทพสงครามไว้ไม่ใช่โจรป่าจากภูเขา ผู้ใต้บังคับบัญชาของท่านเป็นห่วงเพียงแค่ความปลอดภัยของท่านเทพผู้ทรงเกียรติ ไม่ว่าอย่างไรก็ตามพวกเขาช่างหยิ่งโสเมื่อพวกเขารู้ว่าข้าคือเทพยุทธผู้ศักดิ์สิทธิ์พวกเขาจะต้องแสดงท่าทีที่แตกต่างออกไปอย่างแน่นอน เช่นนั้นท่านเทพผู้ทรงเกียรติหมายความว่า ที่จะยืนหยัดมั่นคงดุจภูผาและรอดูสถานการณ์ เอานี่ไป เจ้ากำลังทำอะไรอยู่ วันนี้เป็นงานเลี้ยงที่หลี่เซิ่งหมิงหัวหน้าตระกูลหลี่หนึ่งใน10ตระกูลผู้ทรงอิทธิพลยิ่งใหญ่ในเมืองหลวงจัดเลี้ยงต้อนรับอย่างอบอุ่นเทพยุทธผู้ศักดิ์สิทธิ์ก่อนหน้านี้คุณเคยล่วงเกินตระกูลหลี่คุณแอบอ้างว่าเป็นศิษย์ของเทพยุทธผู้ศักดิ์สิทธิ์เพื่อหลอกลวงผู้คนไปทั่วถ้าคุณมาวันนี้คุณจะต้องตายแน่เป็นสามีภรรยากันวันเดียวก็มีบุญคุณกัน100 วันเราเคยเป็นสามีภรรยากันรับเงินนี้ไปยังเมืองเล็กๆและใช้ชีวิตที่ดีนี่คือจุดจบที่เหมาะสมสำหรับคนที่มีความสามารถอย่างท่านก็เพราะตระกูลหลี่ได้ล่วงเกินข้าจึงต้องอยู่ที่นี่ในวันนี้ เย่เฟิงท่านยังไม่เข้าใจสถานการณ์อีกหรือลำดับชั้นถูกกำหนดไว้อย่างชัดเจนในโลกนี้ท่านมีเหตุผลอันใดถึงได้กล่าวอ้างว่าท่านประมุขตระกูลหลี่ล่วงเกินท่านเป็นฝ่ายยั่วยุหลายครั้งนี่ก็ไม่ต่างอะไรกับการเอาไข่ไปกระทบหินและโดยพื้นฐานแล้วก็ไม่ได้เปลี่ยนแปลงอะไรเลยการที่ข้าเข้ามาแทรกแซงเพื่อเจ้าก็เป็นเรื่องที่ผิดเช่นกันผิดมหันต์ผิดอย่างสิ้นเชิงสถานะและตำแหน่งของท่านคืออะไรถึงได้เข้ามาแทรกแซงแทนข้าในสายตาข้ามันเป็นเพียงแค่การประเมินความสามารถของตนเองสูงเกินไปเยี่ยมและกล้าหาญเป็นพิเศษหรือเอาละข้าเคารพเจ้าข้าไม่คิดเลยว่าอีเฟิงจะมางานเลี้ยงด้วยข้าเพิ่งเห็นเขาที่ทางเข้ากำลังคุยกับท่านแม่ทัพติ่งบางทีเขาอาจจะหน้าด้านขอกล้าเชิญจากท่านแม่ทัพติ่งเพื่อเข้ามาในงานคนต่ำช้าที่น่ารังเกียจทำไมเขาถึงมางานเลี้ยงทุกครั้งเขาเป็นคนบ้าแท้ๆแทนที่จะอยู่โรงพยาบาลดีๆเขาจะปิ้งออกมาทุกวันปล่อยข่าวลือและหลอกลวงผู้คนอย่างไรก็ตามครั้งนี้คุณชายลีแตกต่างจากท่านแม่ทัพติ่งเยี่ยมซ้ำแล้วซ้ำเล่าทำลายงานเลี้ยงของท่านแม่ทัพติ่งท่านแม่ทัพติ่งด้วยความคำนึงถึงหน้าของสัญญาการแต่งงานจึงปล่อยเขาไปเบาๆแต่ครั้งนี้คุณชายลีจะแตกต่างออกไปวันนี้เขาจะทำให้เยี่ยมพินาศอย่างสิ้นเชิงจะดียิ่งกว่าถ้าเขาถูกทำลายจนสิ้นซากตอนนี้เมื่อฉันเห็นเย่เฟิงฉันรู้สึกรังเกียจคนจนตออย่างเขาในการชุมนุมจะสังหารเจ้าแอบอ้างเป็นศิษย์ของท่านเทพผู้ทรงเกียรติจอมยุทธสวรรค์และพยายามรุกรานข้าแม่ทัพติ่งเห็นตาเสียในการประมูลโนวันซืนเจ้าก็แอบอ้างอีกครั้งเป็นเจ้าของคฤหาสน์จินซิวพยายามขายคฤหาสน์จินซิวเจ้าคงไม่คิดว่าหลังจากเรื่องวุ่นวายทั้งหมดนี้เจ้าจะยังคงปลอดภัยดีอยู่หรอกนะคนผู้นี้ช่างกล้าหาญยิ่งนักฉันไม่คิดว่าจะมีใครกล้ายั่วยุท่านเทพยุทธแบบนี้เขาเป็นบ้าไปแล้วหรือถูกต้องแล้วเขาเป็นคนบ้าแต่ข้าเป็นคนป่วยทางจิตไม่ได้ทำให้เขาได้รับบายกเว้นโทษตายวันนี้บิดาของข้าเป็นเจ้าภาพจัดงานเลี้ยงสิ่งแรกที่ต้องทำคือการกำจัดขยะเนื้อหม้ออีโฟออกจากยุนเฉินพูดได้ดีมากครับคุณชายลีท่านกำลังกำจัดภัยคุกคามให้แก่ประชาชนเจ้ากล้าแต่ต้องข้าหรืออีโฟเจ้ายังคงมีท่าทางโง่เขลาของคนที่กำลังเผชิญหน้ากับพายุที่ใกล้เข้ามาแต่ยังคงไม่รู้ตัวข้ารู้ว่าเจ้าเป็นนักสู้ที่เก่งกาจแต่การเป็นนักสู้ที่เก่งกาจจะทำอะไรได้เพราะท่านเทพผู้ทรงเกียรติจอมยุทธสวรรค์จะมาในวันนี้พวกเขาทั้งหมดมาจากเมืองหลวงพวกเขาคือนักรบที่ยอดเยี่ยมที่สุดของตระกูลหลี่เจ้าไม่สามารถหนีไปได้เลยหนีหรือไม่ว่าสถานการณ์ใดไม่ว่าข้าจะเผชิญหน้ากับใครข้าไม่เคยคิดที่จะหนีก็ได้ข้าหวังว่าเจ้าจะยังพูดแบบนั้นได้ในภายหลังทหารได้ทำตามหน้าที่ทั้งหมดแล้วหลังจากเขาตายไปข้าจะเลือกสุสานที่ดีและไปเคารพในช่วงเทศกาลและวันหยุดนั่นจะถือเป็นการตอบแทนบุญคุณที่เขาเคยมีให้ข้านั่งคงขึ้นมาอีโฟนแกมันคนบ้าไอ้นี่แกน่าจะคุ้นเคยกับมันดีนะใช่ไหมไม่ต้องห่วงฉันจะปล่อยให้แกตายอย่างช้าๆบนเก้าอี้บำบัดด้วยไฟฟ้าตัวนี้อีกไม่นานหรอกแกก็จะกลั่นปัสสาวะไม่อยู่แล้วก็มีฟองออกจากปากหลังจากแกตายไปแล้วแกก็จะกลายเป็นตัวตลกของเมืองยุนเฉินทั้งหมดเอาละลุมเลยฉันอยากจะเห็นว่าใครจะกล้าท่านพ่อท่านมาถึงแล้วในที่สุดเมื่อคู่นี้มีคนช่วยชาสามัญคนใครจะตะเวทแอบเข้ามาเหยียบท่านหันข้ากำลังจะจัดการกับมันดูสินี่คืออุปกรณ์ใหม่ที่ข้าหามาได้มันสามารถขยายความเจ็บปวดของคุณได้10 เท่าข้าต้องการให้มันเดลิมลดความเจ็บปวดอย่างเต็มที่ข้าต้องการกำจัดภัยคุกคามนี้เพื่อประชาชนเพื่อเป็นเครื่องปลอบใจแก่ผู้อื่นท่านพ่อทำตีข้าทำไมทั้งหมดเป็นเพราะข้าเลี้ยงดูเจ้าไม่ดีพอปล่อยให้เจ้าใช้ชีวิตอย่างเกียจคร้านยิ่งพยองไล่กดขี่ผู้อื่นวันนี้เจ้าได้ทำความผิดมหันต์
และรักทอนโดยปีของตระกูลลีของเรากำลังจะพังทลายลงในชั่วข้ามคืนรักทอนโดยปีอะไรกันพังทลายลงในชั่วข้ามคืนมันก็แค่คนบ้าคนหนึ่งไม่ต้องพูดถึงการที่มันเลยแม้ว่าข้าจะฆ่ามันจะแตกต่างอะไรกันท่านสตีฟันฟวยไปแล้วหรือมาพูดจาเหลวไหลที่นี่ดูอบตันอยู่เจ้าหนูอบตันอยู่รักทอนโดยปีของตระกูลลีของเรารับทุกทำลายลงด้วยน้ำมือของเจ้าลูกอบตันอยู่ข้าจะตีเจ้าให้ตายเจ้าคนไร้ค่าท่านอาจารย์โปรดยุติเขาเถอะท่านอาจารย์โปรดใจเย็นลงคุณชายไม่ได้ทำอะไรผิดบางทีวิธีการของเขาอาจจะหยาบคายไปบ้างแต่เจตนาของเขาย่อมดีอย่างแน่นอนท่านอาจารย์โปรดรักษาสุขภาพของท่านด้วยคุณชายเป็นบุตรชายของท่านนะหากท่านทำร้ายเขาอย่างหนักคงไม่ดีถ้าข้าทำร้ายมันอย่างหนักแล้วจะทำไมวันนี้ข้าอยากจะตีมันให้ตาย การฆ่าไม่จำเป็น ในเมื่อลูกชายของเจ้าเตรียมเครื่องมือและอุปกรณ์ทรมานเหล่านี้ไว้แล้วทำไมไม่ให้เขาใช้มันต่อหน้าสาธารณะสักครั้งเล่าแม้ว่าท่านพ่อของข้าจะสตีฟันฟวยไปแล้วก็ไม่ใช่ตาของเจ้าที่จะมาวางนะข้าจะจัดการกับเจ้าเดี๋ยวนี้แหละเงียบเจ้านกชั่วเป็นความผิดของหลีเองที่ไม่ได้อบรมสั่งสอนมันยังเข้มงวดเทพผู้ทรงเกียรติพวกเราจะดำเนินการตามที่ท่านสั่งอะไรนะเทพผู้ทรงเกียรติท่านพ่อนี่เทพผู้ทรงเกียรติอะไรกันทูตทำตาเสียจะมีเทพผู้ทรงเกียรติคนที่สองจริงๆหรือท่านกำลังจะบอกว่าเยฟังคือเทพผู้ทรงเกียรติแห่งกลยุทธ์อย่างนั้นหรือเจ้านกอบตันอยู่ความตายกำลังจะมาถึงแล้วเจ้ายังไม่รู้ว่าเจ้าไปลุ้นกันใครท่านพ่อท่านตาฝาดไปแล้วหรือมันจะเป็นไปได้อย่างไรที่เขาจะเป็นเทพผู้ทรงเกียรติแห่งกลยุทธ์เขาก็แค่คนไม่มีวันนอนปลายเท้าเย่เฟิงคือเทพยุทธผู้บัญชาการสวรรค์เหรอถ้าเย่เฟิงเป็นเช่นนั้นจริงๆเทพยุทธผู้บัญชาการสวรรค์ท่านแม่ทัพท่านไม่ควรอยากกับเขาหรือหลี่เซิ่งหมิงแก่แล้วย่อมเป็นเรื่องที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ที่เขาอาจจะเข้าใจผิดหากเทพสงครามหน้าเย็นด้วยตนเองมายืนอยู่ตรงหน้าข้าและยอมรับว่าเขาคือเทพผู้ทรงปัญญาข้าถึงจะเชื่อเป็นไปไม่ได้อย่างแน่นอนเขาเป็นแค่คนบ้าเขาจงใจศัลยกรรมพลาสติกเพื่อให้ดูคล้ายกับเทพยุทธผู้บัญชาการสวรรค์เพื่อที่เขาจะได้ไปหลอกลวงผู้คนแต่เขาเป็นแค่คนบ้าโดยสมบูรณ์เขาไม่มีทางเป็นเทพยุทธผู้บัญชาการสวรรค์ได้อย่างแน่นอนถูกต้องแหวนวงนี้ในมือข้าเดิมที่ถูกซื้อโดยเทพผู้ศักดิ์สิทธิ์ในการประมูลแต่แล้วคุณชายไปก็ได้มันไปหากเขาเป็นเทพผู้ศักดิ์สิทธิ์นักยุทธศาสตร์สวรรค์ทำไมเขาถึงต้องมาแย่งแหวนกับข้าด้วยซุยรู้หลานการที่มันแซงทำเป็นสมและยิ่งใหญ่ก็แค่ต้องการทำให้พวกเราต้องทนทุกข์เป็นการหลอกลวงถูกต้องฉันพิสูจน์ได้ว่าเขาไม่ใช่เทพยุทธผู้บัญชาการสวรรค์อย่างแน่นอนไอ้ขยะนี่รู้ว่าท่านแม่ทัพของเราชื่นชมเทพยุทธผู้บัญชาการสวรรค์มานานแล้วและเนื่องจากเขาหลงใหลท่านแม่ทัพของเราเขาจึงจัดฉากอย่างพิถีพิถันการแสดงอันยิ่งใหญ่นี้ทั้งหมดเป้าหมายของเขาก็แค่ต้องการที่จะได้รับความสนใจจากท่านแม่ทัพของเราหวังที่จะเป็นตัวแทนของเทพยุทธผู้บัญชาการสวรรค์และเอาชนะใจท่านแม่ทัพของเราเย่เฟิงเจ้าวางแผนอย่างละเอียดถี่ถ้วนปรากฏตัวอยู่เสมอในสถานที่ที่เทพผู้ทรงปัญญาแห่งกลยุทธ์จะปรากฏตัวจุดประสงค์เดียวของเจ้าคือการได้ตัวข้าไปแต่การกระทำของเจ้าทำให้ข้ารู้สึกคลื่นไส้ของปลอมก็คือของปลอมไม่มีทางเป็นของจริงได้ข้าเพียงขอให้เจ้าประพฤติตนให้เหมาะสมเพราะด้วยวิธีนี้ในใจข้าเจ้าก็เป็นเพียงแค่ตัวตลกที่ไร้ความสำคัญมันไม่มีทางเป็นของจริงได้อย่างแน่นอนอีเฟิงโอ้อีเฟิงเจ้าดูหมิ่นเพศของข้าและเจ้าดูหมิ่นความรักแต่เจ้ากลับไม่มีเงินติดตัวเป็นเพียงแค่หนอนบ่อนไส้ในสังคมชั้นล่างเจ้ามีสิทธิ์อะไรมาตั้งคำถามกับชีวิตของข้าเย่เฟิงเจ้าแสดงได้ดีมากแม้แต่คุณชายลีกันเชื่อเจ้าพวกเราก็เกือบจะเชื่อเจ้าแล้วเหมือนกันอย่างไรก็ตามสุดท้ายเจ้าก็พลาดไปหนึ่งจุดในแผนการอันยับยุ่งของเจ้าวันนี้เทพยุทธผู้บัญชาการสวรรค์จะเสด็จมาด้วยพระองค์เองเมื่อเจ้าได้เห็นความยิ่งใหญ่ที่แท้จริงของเทพยุทธเจ้าจะต้องเผยท่าแท้ของเจ้าออกมาอย่างแน่นอนแล้วข้าจะดูว่าเจ้าจะหนีพ้นจากอำนาจของเทพยุทธได้อย่างไรเทพสงครามน่าเย็นมาถึงแล้วพวกเราขอต้อนรับเทพสงครามด้วยความเคารพพวกเราขอต้อนรับเทพสงครามด้วยความเคารพเทพสงครามน่าเย็นเล่งเสิงคารวะเทพยุทธผู้ยำรู้ฟ้ากองทัพมาตมินแดนเรือภูเขาคารวะเทพยุทธผู้ยำรู้ฟ้าลุกขึ้นขอแพ้คุณท่านเทพยุทธเขาคือเทพยุทธจริงท่านเทพยุทธตาแก่ผู้นี้สายตาฟ้าฟางข้าตาบอดและโง่เขลาเพราะสงสัยตัวตนของท่านเทพยุทธผู้นายผิดไปแล้วเย่ฝังแท้จริงแล้วคือเทพยุทธผู้ยำรู้ฟ้าข้าตาไปลงกันท่านเทพยุทธโปรดไว้ชีวิตข้าด้วยโปรดเมตตาเทพยุทธผู้บัญชาการสวรรค์ข้าขอโทษข้าไม่ได้ตั้งใจข้าจะกล้าขโมยผู้หญิงของท่านได้อย่างไรทั้งหมดเป็นความผิดของซูรุหลานผู้หญิงคนนี้นางยุยวนข้านางเป็นคนยุยวนข้าเองเจ้ามันและยังอายและหยาบคายแหวนของเทพผู้ศักดิ์สิทธิ์และเจ้ายังกล้าเอาไปและยังใช้มันมาขอข้าแต่งงานเจ้าแค่เห็นว่าข้ายังเด็กและไร้เดียงสานั่นเป็นเหตุผลที่เจ้าหลอกลวงข้าเรื่อยมาหากย้อนกลับไปตอนนั้นข้าตอบรับคำขอแต่งงานของอีเฟิงแล้วตอนนี้ข้าก็คงเป็นภรรยาของเทพผู้ศักดิ์สิทธิ์แล้วใช่ไหมสวรรค์ข้าพลาดอะไรไปกันแน่เย่เฟิงดูสิสามีของฉันมักจะปฏิบัติต่อเจ้าค่อนข้างดีไม่ใช่หรือ
และหรูหรานนางยังไม่ได้แต่งงานกับคนแท้ป่ายคนนั้นเลย นางยังคงเป็นหญิงบริสุทธิ์ เจ้าแต่งงานกับนางสิ ฉันรับรองเจ้าได้เลย นับจากนี้ไป นางจะปฏิบัติเจ้าอย่างขยันขันแข็ง ท่านเทพผู้ศักดิ์สิทธิ์เบื้องบน ข้าขอร้องท่านเบื้องบนโปรดประทาน โอกาสให้ข้าได้ไถ่บาป ข้ายินดีที่จะรับใช้ท่านอย่างใกล้ชิด จนกว่าจะสิ้นอายุไข ใช่ ฉันขอร้องเจ้า ให้โอกาสนางเถอะ ท่านเทพยุทธ์ข้าขอร้องท่าน สายเกินไปแล้ว สายเกินไปแล้ว ทั้งหมดเป็นความผิดของเจ้า ทั้งหมดเป็นความผิดของเจ้า ถ้าไม่ใช่เพราะเจ้า ลูกสาวของฉันคงได้เป็นภรรยาของเทพผู้ศักดิ์สิทธิ์ไปแล้ว ฉันจะตีเจ้าให้ตาย จบแล้ว ทุกอย่างจบลงแล้ว